บสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้แน่นอนหนีไม่พ้นประเด็นการเมืองนะครับ THAI Passport นะฮะไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ตรงไหนไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมครับแต่ DSI ก็ออกมาแถลงนะครับว่าคุณป้อมพาวุฒิเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสัยและอยากจะให้คุณป้อมพาวุฒิเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีผู้ต้องหาใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณป้อมพาวุฒิคือใครล่ะครับเขาเป็นตัวแทนค่ายส้มก็คือฝั่งพรรคประชาชนที่เข้ามาตรวจสอบเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะฮะเพราะเขาเก่งเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะก็เข้ามาขุดเจาะขยี้โครงการ THAI Passport มูลค่ากว่า 1,621 ล้านบาทครับคุณผู้ชมปรากฏว่า DSI ก็ออกมาแจงบอกว่าเนี่ยคดี Forex 3D สงสัยคุณป้อมพาวุฒิครับเพราะว่ามีเส้นเงินที่มันเข้าไปเกี่ยวโยงทั้งหมดเนี่ยมีการโอน14ครั้งครั้งละ2ล้านบาท28ล้านบาทก็เลยอยากให้คุณป้อมพาวุฒิเข้ามาให้ข้อมูลทาง DSI หน่อยหลายคนก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่านี่คือสัญญาณเตือนจากขั้วอำนาจสีน้ำเงินใช่หรือไม่อันนี้ก็ต้องวิเคราะห์กันต่อแต่ที่แน่ๆคุณไอซ์รัชนกครับไม่แผ่วนะครับเปิดหน้าท้าชนตั้งแต่เช้ายันบ่ายฮะทำโพลชวนประชาชนโหวตอะไรล่ะครับโหวตลีลาสสค่ายภูมิใจไทยครับที่เรียงหน้ากันออกมาโอ้ลูกเทพเขาบอกงี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณชาดาไทยเศรษฐ์ที่ก่อนหน้านี้ก็ยืดอกยอมรับว่าภูมิใจไทยสนิทกับแพลน B จริงหรือคีย์แมนคนอื่นๆนะครับที่ออกมาปกป้องโครงการ THAI Passport แต่พอคุณไอซ์ขยับตัวได้ไม่นานฮะคุณผู้ชมครับก็โดนคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะขาประจำครับคนนี้แหละครับท่านนี้แหละครับเคยมารายการผมไม่เถียงด้วยสอยกลับครับยื่นคำร้องด่วนถึงปปชให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของคุณไอซ์รัชนกครับตกลงติงปองป่ะฮะไปมาทั้งสองฝ่ายนะครับคุณผู้ชมแต่แน่นอนฮะเรื่องนี้มันเป็นคลื่นใต้น้ำลามไปถึงปมร้อนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลแทรกแซงสื่อหรือเปล่าจนทำให้รายการของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับพี่หมาแก่กับพี่แมวสาวคุณอมรรัตน์มหิทธิรุกเนี่ยต้นหลุดออกจากผังวันที่30มิถุนายนคือวันสุดท้ายนะฮะพี่แกเขาดาวทุกวันเลยนะฮะทุกเช้าที่ทำรายการนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยนี่เป็นการปิดปากสื่อหรือเปล่าแทรกแซงสื่อหรือเปล่าคุณรัชดาต้องออกมาปฏิเสธแล้วนะครับยังมีข้อมูลด้วยนะฮะบอกว่ายังมี3สื่อหลักด้วยนะ3สื่อหลักถูกคุมเข้มด้วยนะครับจริงเท็จอย่างไรเดี๋ยวมามอนิเตอร์กันคุณผู้ชมครับและแน่นอนเลือกตั้งผู้ว่ากทมฮะ28มิถุนายนที่จะถึงนี้เดือดขั้นสุดขีดครับทำโพลออกมาแน่นอนฮะอาจารย์ชัดชาติยังเป็นที่1อยู่นะครับแต่ที่2นี่สิครับดร.มริกาบุญมีตระกูลมหาสุขออกมาเป็นอันดับ2ฮะแล้วคุณโจแล้วฮะดร.โจหล่นไปอยู่อันดับ3คุณผู้ชมครับและยังมีแคมเปญนารีพิฆาตอากงฮะของคุณมริกาออกมาด้วยจะปล่อยหมัดเด็ดออกมาหวังบี้คะแนนคุณชัดชาติครับคุณผู้ชมวิเคราะห์เจาะลึกแบบตรงไปตรงมากับ2ตัวตึงคอการเมืองคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับนักวิชาการอิสระนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับสวัสดีครับนักวิชาการอิสระต้องท่านนี้ฮะอาจารย์ศิโรจน์คำไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาประเด็นแรกก่อนได้ไหมฮะ THAI Passport คุณป้อมพาวุฒิกันหน่อยเรื่องนี้กลายเป็นเกมการเมืองหรือเปล่า 1,600 กว่าล้านบาทที่คุณป้อมพาวุฒิและฝ่ายค้านเขาออกมาจี้แล้วออกมาตั้งข้อสงสัยว่ามันไม่ชอบมาพากลหลายอย่างนะครับผู้ชมโดยชนวนเหตุของเรื่องนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมที่ DSI เขาแถลงเกี่ยวกับคดีนี้นะฮะ Forex 3D โดยมีการนำแผนผังกระบวนการชำระเงินมาเปิดเผยปรากฏว่ามีชื่อของคุณป้อมพาวุฒิพงษ์วิทยานุฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับฝั่งแกนนำพรรคประชาชนคุณเท้งก็คือหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยคุณเท้งนัทพงศ์ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตบอกว่า DSI เนี่ยมีความผิดปกติอย่างมากนะท่าทีของเขาเพราะการแถลงข่าวครั้งนี้กลับมีการเปิดเผยชื่อผู้ต้องสงสัยแต่ไม่มีการเปิดเผยชื่อผู้ต้องหาเลยแม้แต่คนเดียวผู้ต้องหาไม่มีแต่ผู้ต้องสงสัยมีความพยายามเชื่อมโยงว่านี่ไม่ใช่คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีธรรมดาแล้วครับแต่มีสัญญาณไฟเขียวหรือเปล่าไฟเขียวจากขั้วอำนาจการเมืองสีน้ำเงินเพื่อให้ DSI ตรวจสอบตัดขา discredit พรรคส้มหรือไม่2ท่านมองไงฮะคุณเทพไทยก่อนก็มีสิทธิ์จะคิดได้เนาะเพราะว่าคุณป้อมครับ
พาวุธเนี่ย ครับ เขาก็เป็นตัวตั้งตัวแต่เป็นคนเปิดประเด็นเป็นคนเปิดเกมนี้ ครับ แล้วก็ถ้าดูท่าทีของดีเอสไอก็เหมือนกับการเมืองโบราณสมัยเก่าๆอ่ะก็จะใช้วิธีการแบบนี้ ก็คือหมายความตอบโต้ดิสเครดิตถามว่าดูจากตรงไหนก็ดูจากการแถลงข่าว ครับ คือประเด็นของคุณป้อมเนี่ยไม่ได้กล่าวไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหา ฮะ นะเพียงแต่สงสัยคือสงสัยอย่างนี้ปกติเขาก็เรียกไปคุยได้อยู่แล้ว ก็เชิญไปคุยได้ แล้วทำไมต้องมาแถลงล่ะแถลงหวังผลอะไร ก็ ก็สงสัยไง ตัดขาไงดิสเครดิต เอาตรงๆแล้วตัดขาดิสเครดิตงี้เลย ดิสเครดิตบอกอยู่คุณมาแถลงเลยแถลงโดยคุณไม่แจ้งข้อหา ถ้าคุณแถลงคุณแจ้งข้อกล่าวหาเขาดิอันนี้ชัดมันจำเป็น หรือคุณไปออกหมายศาลจะอันนี้ออกหมายขอศาลออกหมายเรียกออกหมายจับไอ้อย่างนี้ชัดไอ้อย่างนี้คุณพูดเลยว่ามีข้อสงสัยถ้าไงเขาเชิญเข้ามาให้ปากคำเอาละเอกสารมาอะไรมาโอ้ยอย่างนี้เบาหวิวอย่างนี้เบาหวิวเลย เบาเกินไป เบายิ่งกว่านุ่นอีก เอ้า เบามากเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนคิดว่าต้องการเอาคืน คิดไปได้ใช่ไหม ได้อยู่แล้ว คิดไปได้ว่าเอาคืน ใช่ ตัดขา ถูกคราวนี้ผมถ้าเป็นคุณป้อมนะผมก็ดูถ้าผมเป็นคุณป้อมผมก็ลุย ผมก็ไม่ได้สนอยู่แล้วผมก็ลุยอยู่แล้ว ก็หมายความว่าตอนนี้ผมเนี่ยเอาละวันแรกคุณป้อมหายไป ครับ อันนี้ผมเข้าใจได้ว่าโอเคเพราะคุณป้อมต้องรอว่าเขาจะแถลงอะไร และมันมีประเด็นอะไร ครับ เขาก็อาจจะต้องมาเตรียมพยานเตรียมหลักฐานอะไรมาชี้แจงนะอันนี้นี่ผมเข้าใจได้ ครับ พอหลังจากนั้นคุณป้อมก็โพสเฟซบุ๊ก ฮะ เขาโอเคยังพอได้อีก แต่ว่าหลังจากเนี้ยผมว่าถ้าผมเป็นคุณป้อมนะผม ฮะ ตั้งโต๊ะผมแถลงสู้เลย ต้องออกมาพูดแล้ว ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันมันไม่กลัว คือถ้าเราบริสุทธิ์สักอย่างไม่กลัวอะไรอ่ะ อ้าวเขาอาจจะมองว่าก็ผมบริสุทธิ์อะทำไมผมจำเป็นต้องออกมาพูดไม่จำเป็นก็เดี๋ยวผมก็ยื่นหลักฐานเอกสารไง ไปที่ DSI ก็ถ้า DSI เรียกก็ไปแล้วคุยแล้วก็จบไง ก็เราได้เปรียบเราบริสุทธิ์กลัวอะไรอ่ะกับบริสุทธิ์อ่ะยิ่งบริสุทธิ์อะยิ่งได้ทีขี่แพ้ไล่เลย แสดงว่าเอางี้คุณกำลังจะบอกว่าคุณป้อมพาวุธเองก็ดูน่าสงสัยเหรอ คือ ยังไงฮะ คือผมไม่รู้ว่าเกมเขาอะวันเราลีลามันต่างกันนะ เขาอาจจะ เขาอาจจะเป็นคนอย่างนี้ เขาอาจจะมีปัญหาว่าโอเค เพราะว่าถ้าหากว่าคุณไปออกสื่อแล้วถูกสื่อรุม ถ้าคุณไม่สันทัดคุณก็อาจจะตายใหม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นผมอย่างผมเนี่ยผมไม่กลัวไง ฟาดแน่นอน ผมรับรองได้เลย คือหมายความว่าถ้าหากว่ามึงต่อยมาหมัดกูเตะก้านคอเลย โอ้โห เอาคืนกำไรด้วย ดอกเบี้ยด้วยไง อาจารย์ศิโรจน์จะมีดอกเบี้ยด้วยไหมจะเป็นแบบคุณเทพไทยไหมมองเกมนี้ยังไง ผมว่าอย่างนี้นะครับคือวันที่มีการแถลงเนี่ยมันพิรุษตั้งแต่หลาย ๆ เรื่องนะครับวันนั้นเนี่ยเราได้ยิน DSI พูดถึงคนสองคน คนที่หนึ่งเป็นนักร้อง ครับ คนหนึ่งซึ่งตอนนี้ถูกอายัดทรัพย์สินแล้ว ถูกอายัดเงินทองถูกอายัดรถแล้ว วันนั้น DSI พูดชื่อย่ออแต่เป็นผู้ถูกกล่าวหา พูดแค่ชื่อย่อ ฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งคือคุณป้อมพาวุฒิไม่ใช่ผู้ถูกกล่าวหา ครับ ไม่ได้มีความผิดอะไร ฮะ นะครับแต่พูดชื่อจริง คุณทินเคยเห็นไหมครับ ตำรวจแถลงข่าว พูดชื่อย่อผู้ถูกกล่าวหาที่จะอายัดทรัพย์สิน แต่พูดชื่อจริงเต็มๆของคนซึ่งไม่ได้มีความผิดอะไร ไม่ได้มีหมายจับ ไม่ได้มีข้อกล่าวหาอะไรกับเขาเลยไอ้อย่างเงี้ยก็พิรุษแล้ว ก็เชิญมาให้ข้อมูลเฉยๆก็เปิดพูด ก็ไม่จำเป็นต้องพูดชื่อ ไม่รู้ผม ไม่ต้องไปพูดชื่อ ผมพยายามจะคิดอยู่ ปกติเวลาใครจะโดนเจ้าหน้าที่นะครับขอข้อมูลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศชื่อ เพราะเมื่อเป่าประกาศชื่อ คุณทำให้เขาเสียหายเรื่องแบบนี้เจ้าหน้าที่ผิดกฎหมายด้วย นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองวันนี้ครับ DSI มีการออกประกาศอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเอาขึ้นมาได้ไหมเป็นประกาศที่ทำให้น่าสงสัยวันนี้เป็นเรื่องของการเล่นการเมือง เพราะวันนั้นที่ DSI แถลงข่าวเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมีความเสียหายเกิดขึ้นต่างๆ นานามากมายนะครับแล้วก็พูดชื่อคุณป้อมพาวุฒิวันนี้ DSI ออกอีกเอกสารมาอีกเอกสารหนึ่งนะครับประกาศว่าใครที่เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้เนี่ยช่วยมาแสดงตัวหน่อย อ้าวเขาตรวจสอบมา 6 เดือนแล้วไม่ใช่เหรอค ก็ รับ เนี่ยครับวันนี้เขาประกาศตามหาผู้เสียหายครับใครที่เป็นผู้เสียหายจากกรณีนี้นะครับในการแถลงของ DSI วันนี้นะครับ หมายถึงผู้เสียหายเพิ่มหรือเปล่า เนี่ยไม่รู้ครับเขาไม่ได้บอกผู้เสียหายเพิ่มผู้ได้รับความเสียหายจากโบรกเกอร์ แล้วก็มีการระบุชื่อนั้นเหล่านี้นู่นนี่นั่นนะครับประกอบด้วยอาจารย์ P โค้ชเจม JP Global Acme และบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับเรนนี่ Pay Solution สามารถติดต่อได้เลย ก็แปลว่าตอนที่ประกาศเนี่ยผู้เสียหายยังไม่มีหรือเปล่าล่ะมันก็เป็นคำถามใช่ไหมล่ะ ขอเพิ่ม ก็นั่นแหละแต่คดีแบบนี้ถ้าเกิดประกาศชื่อคนว่าเขาทำผิดเนี่ยมันควรจะมีผู้เสียหายที่จับต้องได้มากกว่านี้ไหมเพราะฉะนั้นผมว่ามันมี 2 เรื่องที่พิรุษและพิลึกจริงๆนะครับเรื่องที่ 1 ประกาศชื่อโดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรผิด
นะครับส่วนคนที่ทำผิดไม่ประกาศชื่อไอ้เรื่องที่ 2 คือวันนี้นะครับมีการขอผู้เสียหายให้มาพบเจ้าหน้าที่ผมแถมอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องการเมืองแล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณปลายสัปดาห์ ครับอาจารย์ นะครับมันมีการเปิดห้อง ฮะ นะครับของบุคคลสำคัญทางการเมือง 2 คนนะครับแล้วก็เรียกสสกับรัฐมนตรีของพรรคการเมืองไปชี้หน้าด่านะครับว่าพวกมึงมีกันตั้งหลายคน มีทั้งสสมีทั้งรัฐมนตรีมีทั้งกรรมาธิการ มึงปล่อยให้คนคนเดียวเล่นงานเราขนาดนี้ได้ยังไง เอ้ยนี่คือข้อมูลที่อาจารย์ได้ ก็ มา นี่คือข้อมูลนะครับว่าอาทิตย์ที่แล้วมันมีการเรียกคนเข้าห้องเชือดกัน แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเรื่องนี้จัดการไม่ได้นะครับเรื่องคนคนเดียวคือหมายถึงเคสคุณไอซ์ที่ออกมาเปิดเรื่องนั้นนี้ถ้าเคสนี้จัดการไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี โอ้ ไอ้นี่คือความพิรุษนะครับที่มีการเรียกกันแล้วจริง ๆ ว่า ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เรียกกันไปแล้วอะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการที่รัฐมนตรีเนี่ยเริ่มไปพบสื่อเริ่มไปคุยกับคนพวกนี้ว่าจะทำยังไงให้ข่าวเรื่องโครงการนี้มันผ่อนหนักเป็นเบานะครับอาทิตย์ที่แล้วมีการกินข้าวกันนะครับรัฐมนตรีเรียกสื่อไปพบ แล้วก็ขอร้องสื่อที่ตัวเองพอจะคุยได้ว่าเบาๆเรื่องนี้หน่อยได้ไหมมันมาเป็นลูกระนาดแล้วอะครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณป้อมโดนนะครับแล้วเราก็เห็นคุณไอซ์นะครับโดนยื่นสอบบัญชีทรัพย์สินแล้วคุณเห็นไหมคุณไอซ์โดนเรื่องอะไรนะครับมีทรัพย์สินที่ไม่ได้แจ้ง 80,000 บาทประมาณ 300 ชิ้น คนอ่านปุ๊บก็เดาว่าเป็นหนังสือหรือไม่ก็การ์ตูน เพราะ 300 ชิ้น 80,000 บาทหารออกมาแล้ว 250 มันราคาการ์ตูนชัดๆแต่เอาเรื่องพวกนี้ไปยื่นจะถอดถอนเขาจากตำแหน่งสสมันก็ลงล็อกกันหมดป้อมพาวุธโดนไอซ์แล้วชนกโดนนะครับมีการเรียกคนเข้าห้องเย็น มีการเรียกคนเข้าห้องเชือดรัฐมนตรีไปคุยกับสื่อว่าเบาๆเรื่องนี้กันหน่อยได้ไหมแล้วขออีกนิดนึงนะครับคนถัดไปผมเตือนไว้เลยนะ คือ อ้อการดี อุ้ย ก็อ้อก็เป็นคนถัดไปที่เปิดเรื่องนี้ค ด รับ รการดีจะโดนเหรอ ก็ตอนนี้ พรรคประชาธิปัตย์ ก็ไม่รู้ว่าก็ถ้าเกิดป้อมพาวุธโดนไปแล้วไอซ์โดนไปแล้ว the next มันคือใครอะครับเขาไม่อยากให้มีการพูดเรื่องนี้เขาไม่อยากให้มีการแตะต้องเรื่องนี้ เรียกเข้าห้องเชือด อันนี้ต้องถามอดีตนักการเมือง ทำไม ตัวยกมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เหรอเรียกเข้าห้องเชือดแล้วมันเลี้ยง เขาเรีย ห ก น้า ห้อง ด่า เชือด แต่สมัยผมเนี่ยเขาเรียกห้องเย็น ห้องเย็น ห้องเย็นคือมาวันที่เข้าห้องเย็น คือผู้มีบารมีก็ส่วนใหญ่ทุกพรรคการเมืองจะมีผู้บารมี อ่าฮะ แล้วผู้บารมีก็จะเรียกเข้าห้องเย็นไปอบรม คือคำว่าห้องเย็นเนี่ยหมายความว่าเหงื่อแตกพลักๆเลยแหละโดนแบบว่าโดนบี้ใช่ไหม อ่าฮะ ในกรณีของรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย อ่า ซึ่งวันนี้เขาก็ถามคุณอนุทินเสียหนูนะ คุณอนุทินก็ปฏิเสธ อ่า เขาบอกว่าถ้าหากว่าเขาสั่งให้เล่นงานนะ เอาคืนแบบนี้เนี่ยเขาบอกเยอะแล้วโดนไปหลายคนแล้ว เขาไม่คิดเรื่องแบบนี้อะไรเขาก็ว่าไปนะ คือผมเนี่ยผมก็เชื่อนะ เชื่อว่า เชื่อว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาไม่เป็นคนอย่างนั้น อ่า แต่ว่าคนอื่นเนี่ยผมไม่รับประกันไง อืม คือคุณอนุทินที่ผมคบมา 30 ปีเนี่ยนะ ก็เขาเป็นคนใจดีเป็นคนสุภาพบุรุษแหละ อันนี้ผมไม่เคยเจอตัวท่านนะแต่หมายถึงว่าผมได้ยินหลาย ๆ ท่านพูดแบบนี้ แล้วก็เป็น ถ้า คน ได้ ใจดี ถ้าได้เจอตัวจริงของท่านจะ เขา เป็นอ หน้า ย่าง แล้ว นี้ เขาดีดี ไม่รู้จริงแท้ผมไม่รู้ จริงไม่ได้ผมยืนยันเลย อ่า แต่ว่าคนอื่นคือของแบบนี้เนี่ยนายกเดี๋ยวไม่ต้องสั่งหรอกมันมีพวกขุนพลอยพระยักษ์เนี่ยมันจะเยอะพวกท่านขุนเนี่ยนะขุนพลอยพระยักษ์เนี่ยนะ โอเค นายว่าขี้ข้าพลอยเนี่ยนะเยอะมากพวกนี้เนี่ยนะ ฮะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ฮะ ก็ส่งสัญญาณก็แบบอาจารย์ศิโรจน์ว่าเฮ้ยคุณไปจัดการหน่อยดิ โอเค เอาอย่างสื่อที่คุณพูดว่าจะปิดสื่ออย่างเงี้ยนะมันโถไอตัวใหญ่ๆก็ไม่หรอกก็จะมีไอพวกกระจอกที่มาจัดการมอนิเตอร์สื่อเนี่ยนะแล้วก็ไปส่งสัญญาณ สิ่งหนึ่งอาจารย์คุณเทพไทยที่ผมไม่ค่อยเข้าใจก็คือว่าถ้าสมมุติเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหมายถึงว่าพยายามที่จะแทรกแซงปิดสื่อหรือพยายามที่จะแบบล็อบบี้เพื่อที่จะให้ปิดข่าวบิดเบือนใช่ไหมฮะแล้วก็เปิดเคสนี้เพื่อที่จะกลบเคสนั้นน่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมถามว่าคนที่คิดทำอย่างเงี้ยเขาไม่คิดเหรอครับว่าประชาชนเองเขาก็มีสื่อโซเชียลมีเดียสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับข้อมูลข่าวสารมันมีเยอะมากมันทำให้สังคมมันยิ่งเคลือบแคลงใจไปหนักขึ้นไปอีกไม่ใช่หรือแล้วทำไมยังกล้าที่จะทำอย่างสิ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยนะสิ่งที่ผมสงสัยนะและอีกข้อหนึ่งคือที่ผมสงสัยว่ารัฐมนตรีที่แบบปิดห้องเย็นแล้วบอกว่าถ้าจัดการเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยใช่ไหมแล้วจัดการเนี่ยถ้ารัฐมนตรีก็จะถูกเด้งอะไรก็ว่าไปเนี่ยรัฐมนตรีเกรดเอหรือเปล่าอันนี้ผมถามเป็นคำถามทิ้งไว้นะผมอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เหลือเกินว่าห้องเย็นในนั้นมีใคร จะให้ตอบหรือไม่ให้ตอบ ผมขอพักสักครู่ โอ้โหกำลังอยากจะตอบอยู่พอดี คุณผู้ชมก็อยากจะฟัง แต่ผมต้องพัก โอเค ผมต้องพักคุณผู้ชมกลับมานะฮะกลับมาแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ต่อ และยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับเอาตัวผมบอกแล้วนี่คือตัวพ่อทั้ง 3 ท่านของรายการนะฮะ
วงการสื่อรุ่นเก่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นอาจารย์วีระธีรพัฒน์นะฮะรวมถึงคุณวิสุทธิ์คมวัชรพงศ์เนี่ยฮะก็พูดในรายการของเขาแล้วบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยอาจจะอยู่ยาวถึง 8 ปีนะแล้วคนต่อไปที่จะรับไม้ต่อจากคุณอนุทินคือคุณชัยชนกนะฮะอันนี้เขาวิเคราะห์กันแบบนี้นะฮะทั้งสองท่านคิดเห็นยังไง เราก็พูดกันแบบนี้ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมผมไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์และคุณเทพไทยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ประเด็นที่นะฮะสื่อระดับตำนาน 3 ท่านนะอาจารย์วีระนะคุณสุทธิชัยนะคุณวิสุทธิ์เนี่ยเขาวิเคราะห์ในรายการของเขานะครับบอกว่าจริงๆเนี่ยท่านนายกอนุทินเนี่ยอาจจะอยู่ยาวถึง 8 ปี และมีคนรับไม้ต่อคือคุณชัยชนกใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้พูดข้อมูลเพิ่มเติมทีมงานเขาบอกพี่อย่าลืมพูดอันนี้สิผมขออภัยผมลืมเดี๋ยวผมพูดตอนนี้เลย ครับ เขาบอกว่าถ้าจะเป็นชัยชนกเนี่ยต้องข้ามศพท่านเอกนิติก่อนนะอาจารย์วีระพูดอย่างนี้นะเฮ้ยขนาดนั้นเลยแสดงว่ามันมีการดีลเมคกิ้งกันเรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้ยคุณเอกนิติไม่อยู่ในสมการครับ นั่นไง ไม่มีครับ มี promising กันแล้วหรือใช่หรือไม่นี่ก่อนที่จะไปเรื่องนี้คุณผู้ชมก่อนที่ไปเรื่องนี้เราพูดคุยกันต่อเรื่องของ AI passport นิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับสรุปสุดท้ายนี่คือการปกป้องโครงการของฝั่งรัฐบาลใช่หรือไม่แล้วเดี๋ยวผมจะไปห้องเย็นของอาจารย์ ครับ ศิโรจน์ ใช่ คือคุณต้องเข้าใจว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการของชัยชนก ฮะ เป็นหน้าตาของชัยชนก ฮะ แล้วในบรรดาลูกเทพหรือลูกกรอกหรือลูกเจี๊ยบ อุ้ย หรือนกแรทั้งหลายแลเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะ10 กว่าคนเนี่ยนะ ฮะ ที่พอที่จะมีผลงานไม่รู้บวกหรือลบเนี่ยก็ชัยชนกชิ้นเนี้ยชิ้นเดียว คราวนี้ถ้าหากว่าโครงการนี้ล้มชัยชนกก็หน้าแตกหมอไม่รับเย็บนี่เห็นไหมนะเขาก็ดันต่อพอดันต่อคุณอนุทินคุณก็เห็นคุณอนุทินเนี่ยบอกบ้านเมืองต้องพัฒนาเองต้องเดินต่อท่านอนุทินเนี่ยดันต่อปกติอนุทินถ้ากระแสแดงๆอย่างนี้ถอยกรูดคุณเห็นมาแล้วเนี่ยไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เอาภาษีมาหักภาษีเอาชื่อพ่อแม่มาหักภาษีแล้วก็ไม่ได้บัตรคนจนนะ แล้วกลายเป็นอักตันยูพาส การดูแล้วก็ถอยเห็นไหมถอย แต่อันนี้ทำไมดันต่อล่ะก็เพราะมันเป็นหน้าตาพ่อต้องการเดี๋ยวจะเสียไปถึงพ่อใช่ไหม โอ้ยคุณพูดขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็ เอ้ามี มีหมายถึงคุณหรอก ก็มันพ่อแล้วแล้วเขาจะไม่ใช่พ่อหรือไง ก็พ่อมันถูกข้อเท็จจริงอ่ะคุณก็เป็นพ่อก็อยู่เบื้องหลังเขาก็เสียหายใช่ไหมล่ะก็อาจจะเสียหายแล้วก็โครงการนี้คุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยโอ้โหหมายความว่าถ้าเป็นหมูตาสุกรหมู3 ชั้นเลย กินมันมากก็คือมาเคี้ยวได้มันเลย เป็นโครงการที่งบประมาณของกองทุน ไม่ใช่งบประมาณประจำปีไม่ต้องเข้าสภาสบายมากเห็นไหมสเปคเขียนไว้อย่างดีอยู่แล้วคุณจะเลิกได้ไงสเปคนี่เขียนไว้ดีมาก สัญญาก็เซ็นแล้วคุณจะเลิกได้มันต้องดันต่อยาวไปเลยเดินหน้าไม่มีหมายความว่าโครงการนี้นะถอดเกียร์ถอยหลังทิ้งเลย ยังไงก็ต้องไปต่อ ผมว่าต้องไปต่อคือถ้าไม่ไปต่อเนี่ยไม่มีอาการไม่ดิ้นรนขนาดนี้ ไม่เรียกสื่อ โอเค ไม่ปิดสื่อนะไม่เข้าไม่เปิดร่องเย็นอันนี้ชัด แต่ถ้าพูดถึงนะพูดนะอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยโครงการนี้ 1,600 ล้านถ้ามาเปรียบเทียบกับโครงการอื่นๆที่มันมีมูลค่าหลายพันล้านจนเป็นหมื่นล้านอ่ะถ้าเปรียบเทียบสัดส่วนแล้วมันก็ไม่ได้เป็นโครงการที่โอ้โหมหาเมกะโปรเจกต์ที่มันยังไงก็ต้องดันให้ผ่านถูกต้องไหมครับ ผม อาจารย์ศิโรจน์เข้าใจที่ผมกำลัง เข้าใจผมเล่าให้คุณทีนฟังอย่างนี้ เวลาเรามองว่าโครงการไหนเงินเยอะหรือเปล่าอย่ามองแค่ตัวเงินต้องไปมองว่าหัวคิวของแต่ละโครงการมันได้เท่าไหร่ โอเค ผมพูดเรื่องปัญหาทางกฎหมาย โครงการนี้1,600 ล้าน ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบ สมมุติมีโครงการหนึ่งมูลค่ามัน1,900 ล้าน โครงการอื่นในประเทศเราเนี่ยนักการเมืองข้าราชการเวลาจะกินหัวคิวเนี่ย30%สมมุติว่ามันมีโครงการ1,900 ล้าน แต่มันตกลงแบ่งกัน 50%มันได้เท่าไหร่950 ล้าน แล้วถ้าทำแบบนี้ได้สัก10 โครงการเนี่ยเยอะไหมเพราะฉะนั้นเวลาดูมูลค่าโครงการเนี่ยนะครับอย่าไปดูแค่ว่าตัวเงินของแต่ละโครงการเท่าไหร่แต่ต้องดูว่าโครงการไหนเขาแบ่งกันเท่าไหร่ ถ้าโครงการไหนมันแบ่งกัน 50%เนี่ยมันเยอะแล้วก็กองทุน DE นะครับเป็นเงินของโครงการนี้นะครับเป็นเงินของกองทุน DE กองทุน DE ณวันนี้มีเงินอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านเพราะฉะนั้นในกอง 7,000 ล้านเนี่ยคุณดึงไปแล้ว 1,500 ล้านเนี่ยมัน1 ใน 4มันเยอะแล้วประเทศเราทั้งประเทศเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยมีกองทุนลักษณะนี้ของทุกกระทรวงรวมกันอยู่110 กองทุน
เม็ดเงินรวมกันเท่าไหร่ทราบไหมครับ เป็นเท่าไหร่อะ 3.7 ล้านล้าน โอ้โหผมกำลังจะบอกว่าประมาณสัก 200,000-300,000 ล้าน ตอนแรก ไม่ใช่อันนี้ 3.7 ล้านล้านถ้ารวมเน็ตเนี่ยนะ โอ้โห กองทุนประกันสังคม กองทุนการกีฬา ฮะ กองทุนดีกองทุนสงเคราะห์คนชราทั้งหมดทั้งมวลกองทุนทหารผ่านศึก โอเค ประเทศเรามีเงินกองเนี่ยทุกกองทุน 3.7 ล้านล้าน กองทุนเหล่านี้ไม่อยู่ในงบประมาณเขาเรียกว่าเป็นเงินนอกงบ ดังนั้นวันนี้โมเดลที่เกิดขึ้นในกรณีกองทุนดี ฮะ มันคือเส้นทางทำมาหากินของนักการเมืองข้าราชการ และกลุ่มทุนที่เล็งเห็นว่าในกองทุน100 กว่ากองทุนในกระทรวงซึ่งเป็นเงินนอกงบสภาสอบไม่ได้เนี่ยคุ้มทรัพย์3 ล้านล้านรออยู่ 3 ล้านล้านสมมติคุณสอยได้ 10%มัน300,000 ล้าน300,000 ล้านสมมติเป็นค่าหัวคิว 10% 30,000 ล้าน ถามว่าคุ้มไหม คุ้มมากเลย เพราะถ้าคุณส่งคนคุณไปเป็นกรรมการกองทุนต่างคุณได้ตังค์เลยนะครับ ถ้าเป็นงบประมาณปกติจะตัดทุนต้องเข้าสภา แต่ถ้าคุณส่งคนของคุณไปคุมกองทุนได้เนี่ยคุณได้ตังค์ฟรีๆคุ้มที่สุดเพราะ งั้นยื่นปปชเลยก็ยื่นปปชให้ตรวจสอบเลยโครงการนี้ ต้องตรวจสอบ THA ก็ต้องตรวจสอบ ลย เพราะฉะนั้น ให้ ผม มัน คิดว่า ชัดเจนเลย เดี๋ยวฝ่ายค้านเขาก็ต้องรอเอกสารในการตรวจสอบ แต่นี่คือทิศทางที่ประเทศเรากำลังเดินหน้าครับ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เรามีเรื่องกองทุนประกันสังคมคุณทินจำได้ไหมครับ กองทุนประกันสังคมมีการเอาเงินผู้ประกันตนไปซื้อตึก ครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นตึกที่ธรรมศาสตร์ซึ่งไม่ อ่ามี มีกำไรตึกอื่นๆเพราะฉะนั้นวันนี้โมเดลนี้มันคือเส้นทาง โอเค เส้นทางเศรษฐีของนักการเมืองของข้าราชการและกลุ่มทุนการเมือง อันนี้อาจารย์วาดภาพให้เราได้เห็นนะครับว่า ค ป รับ ระมาณนี้นะครับนี่ผมขอไปกลับไปที่เรื่องห้องเย็นได้ไหม ครับ ไอ้ห้องเย็นตรงเนี้ยที่บอกว่ามีเรียกคนมาเรียกรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่ ครับ มาแล้วก็ถ้าจัดการไม่อยู่เนี่ยร้อนๆหนาวๆทั้งหมดอะมันเป็นรัฐมนตรีเกรด โอ้ผมว่าก็เรียกกันหมดนะครับ เพราะว่าเวลาเรียก เกร รั ด ฐมน A เลย ตรี ปะ เนี่ยก็ต้องเรียกเกรด A ด้วยสิครับ เรียกแต่เกรด B เกรด B จะไปทำอะไรได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกเกรด A นะครับแต่กลุ่มที่เรียกเนี่ยไม่ใช่สายเทคโนแครดกลุ่มที่เรียกเนี่ยคือกลุ่มรัฐมนตรีกลุ่มการเมือง กลุ่มบ้านใหญ่กลุ่มตระกูลการเมืองนะครับสายเทคโนแครดเขาไม่ทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาเรียกเนี่ยเขาก็เรียกกลุ่มที่เป็นนักการเมืองจะเป็นกลุ่มที่เป็นสสหรือกลุ่มที่ไม่ได้เป็นสสแต่มาเป็นรัฐมนตรีในโควต้าสส เพราะเรื่องนี้มันใหญ่นะครับ คือภาพใหญ่คือว่าวันนี้คุณชัยชนก คือทายาทของระบอบสีน้ำเงิน คือทายาทของพรรคภูมิใจเขาลูกคุณเนวินเนี่ยคุณเนวิน ซึ่งตอนนี้คุณอนุทินได้เป็นนายกแล้วนะครับ หลังจากอนุทินเป็นนายกใครจะเป็นนายกคนต่อไปของภูมิใจไทย คงไม่ใช่ลูกคุณอนุทิน ใช่ไหมครับเพราะคุณอนุทินได้เป็นเฟสนี้ไปแล้วโดยคุณเนวินหนุนเพราะฉะนั้นเฟสถัดไปมันก็ต้องเป็นเฟสของคุณเนวินของลูกเขา ซึ่งคุณชัยชนกเนี่ยสำคัญ ดังนั้นโครงการนี้เนี่ยนะครับมันล้มไม่ได้มันเป็นหน้าเป็นตาของคุณชัยชนก แล้วคุณทินอย่าลืมว่าพอเราเห็นการแตะต้องโครงการคุณชัยชนก มีประเด็นเรื่องห้องเย็น มีประเด็นเรื่องห้องเชือดนะครับบอกสสบอกรัฐมนตรีว่ามึงปล่อยอย่างนี้ได้ยังไง เรามีคนเยอะแยะนะครับปล่อยให้ไอซ์คนเดียวทำปั่นป่วนได้ยังไงนะครับไปจัดการให้เรื่องนี้จบไม่งั้นหลุดรัฐมนตรี หลังจากนั้นมีประเด็นเรื่องสื่อถูกขอร้องนู่นขอร้องนี่นะครับแล้วเราก็เห็นการขนนะครับกลุ่มรัฐมนตรีลูกเจี๊ยบกลุ่มรัฐมนตรีเทพออกมาปกป้องโครงการนี้ แล้วสสเล็กสสน้อยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ออกมาปกป้องโครงการนี้กัน มันมาเป็นแพ็กเกจหมดนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันคือหน้าตาของคุณชัยชนก หน้าตาของคุณเนวินเขาและมันคือหน้าตาของกลุ่มทุนต่างๆ ที่เขาร่วมมือกันในการทำโครงการลักษณะนี้ เห็นด้วยกับคุณเทพไทยไหมเขาว่ายังไงโครงการนี้ไปต่อยังไงต้องไปต่อ ผมว่าอยู่ระหว่างช่างตวงวัด แต่ว่าเบื้องต้นต้องดันต่อ ถ้าไม่ไปต่อเกิดด้วยเงื่อนไขเดียว คือ คุณอนุทินปิดเกม รู้ว่าโครงการนี้ดันต่อไม่ไหวเจ็บหนักนะครับแต่ณวันนี้ต้องดันให้ไปต่อ ไม่อย่างนั้นคุณชัยชนกพัง วันนี้ต้องเล่นเกมดันต่อ แต่ผมเชื่อว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยอาจจะต้องถอยวิธีถอยวีรบุรุษคนหนึ่งจะมาช่วย คือคุณเอกนิติ โครงการมีปัญหาใช่ไหมครับเหมือนเรื่องแลนด์บิชเหมือนเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มคุณก็ให้เอกนิติตั้งกรรมการศึกษาสิเหมือนเรื่องค่าการกลั่นจำได้ไหมครับมีปัญหาเรื่องราคาน้ำมัน ก็ให้คุณเอกนิติตั้งการศึกษาค่าการกลั่น แล้วก็ศึกษาไปจนคนลืมวันนี้ราคาน้ำมันลงอเมริกาอิหร่านจะหยุดยิงกันแล้วเนี่ยการศึกษาเอกนิติยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้จบด้วยการที่เอกนิติศึกษาแล้วเก็บไปก่อนอีก1 ปี คุณเทพไทยมองไงมองประเด็นมองไปข้างหน้าเลยมองไป คือ ข้างห ถ้า น้า ถอยเนี่ยมันง่ายสำหรับโครงการถ้าถอยนะ คือผมก็บอกว่าจริงๆนะมันถ้าหากว่าไม่รักษาหน้ากันเนี่ยมันถอยได้อยู่แล้ว ใช่ แล้วเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักคุณ เพราะวันนี้เนี่ยมรสุมเข้าสู่รัฐบาลเนี่ยมันเยอะมาก มันหลายเรื่อง หลายเรื่องมาก ผลงานที่รัฐบาลนี้มีนะ คุณหลับตาผมให้คุณหลับตา3 คืนเนี่ยนะยังคิดไม่ออกว่ามันคืออะไรอ่ะยกเว้นไอ้64ขี้ปันเนี่ย 60 40 60 40เนี่ยสูตรกรีดยางก้างเนี่ยนะ64ขี้ปันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเรื่องเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นโครงการจากลุงตู่มาต่อยอดมาพลัดอยู่เนี่ยใช่ไหมอย่างอื่นนี่ไม่มี ไม่มีอะไรดีเลยเหรอฮะ เอาแล้วคุณดู AI พาสปอร์ตโดนใช่ไหมหลังจากนี้พรกใช่ไหมพรก400,000 ล้านอยู่ใน
ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าขัดรัฐธรรมนูญไหมถ้าขัดรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่คุณก็ต้องรับผิดชอบทางการเมืองใช่ไหมเอาไอ้เลือกตั้งเป็นโมฆะไม่เกี่ยวกับคุณก็จริงนะ แต่ถ้าศาลวินิจฉัยว่าไอ้พิมพ์ QR code บาร์โค้ดเนี่ยเป็นโมฆะก็ไปเลือกตั้งใหม่คุณก็จบเหมือนกันใช่ไหมไอ้แลนด์บริดจ์คุณจะดันม็อบมาแล้วนุ่นเห็นไหมล่ะม็อบมาอยู่ที่ไอ้หน้าทำเนียบแล้วแล้วคุณไปดูวัวสวอีกถ้าวัวสวถ้าหากว่าโดนคุณก็ถูกยุบพรรคอีกรัฐมนตรี10 กว่าคนที่ร่วมกระบวนการโดนไหมล่ะที่ดินเขากระโดงคุณบอกไม่มีอะไรเสรีพิสูจน์ป่าเสรีผมลุยอยู่นนคุณเอาอะไรมาเฟียที่ภูเก็ตปราบได้เปล่าล่ะที่ปลายที่เกาะพังงานแล้วก็เอาไอ้โม่งไอ้โม่งที่กักตุนน้ำมันเป็นล้านเอาจับได้ยังจับมาได้สักคนแล้วยังโอ้มันเยอะมากนี่ผมเอามือเอาเท้ามานับยังไม่พอเลยคุณนิ้วมือนิ้วเท้ามานับปัญหาเนี่ยยังไม่พอแล้วจะไม่ถอยได้เพราะอะไรผมคิดว่าเขาถอย เพราะมันไม่เคยถอยผมเนี่ยประเภทนักเลงวัวชนนะวัวชนตัวไหนถ้ามันแพ้แล้วนะมันวิ่งแล้วนะมันจะวิ่งซ้ำอันนี้ก็เหมือนกันถ้านี่ถอยก็ไม่ได้เป็นการเสียหน้าอะไรหรือเปล่าก็ผมว่าบอกว่าไม่ต้องเสียไม่เสียไงผมก็บอกว่าถอยแล้วเขาก็มาขู่มาอ้างไงว่าถอยไม่ได้เดี๋ยวเสียค่าโง่เดี๋ยวเขาฟ้องเพราะมันจะฟ้องได้ยังไงไอ้บริษัทที่ได้คุณรู้จักกันทั้งนั้นกากี่นั่งคนกันเองถ่ายรูปกันอยู่ในเฟรมทั้งนั้นแล้วคุณตกลงกันดิว่าถอยกันเอาคนละครึ่งเจ้ากันแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่แล้วก็ศึกษาใหม่เริ่มใหม่ผมก็เสนอเขาแล้วคุณอนุทินบอกคุณชัยชนกว่าลองใหม่เที่ยวนี้นะ1,600 ล้านเก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรไม่บูดไม่เน่าเงินของประชาชนนะครับแล้วก็5 ล้านคนเนี่ยนะมันใหญ่โปรเจกต์มันใหญ่มากไปไม่รู้คนใจครบหรอคุณลองสัก1 ล้านคนก่อนก็แล้วกันโอเคนะแล้วก็ลองถ้ามันดีคนเยอะเชียร์แข่งกันประสบความสำเร็จเฟส 2 เฟส 3 เฟส 4ว่ามาเลยไอ้อย่างเงี้ยมันไม่มีใครขัดขวางเรื่อง AI นี้นะคุณผมถึงแม้ว่าผมเล่นไม่เก่งผมก็สนับสนุนให้มี AI แต่ว่าต้องให้มันโปร่งใสแลมคุ้มค่าคุณทินโอเคโครงการนี้จะเดินต่อหรือไม่เดินต่ออย่างไรนะครับวันนี้คุณแนนบุญธิดาใช่ไหมฮะท่านรัฐมนตรีช่วยดีนะท่านไปในรายการโฟนอินไปในรายการเรื่องใหญ่รายวันใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีการพูดนะฮะอย่างเงี้ยคุณผู้ชมท่านให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องใหญ่รายวันว่าโครงการ THA Passport จะเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอนเดี๋ยวรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆนะครับรายการคุยให้คิดทางไทย PBS นะฮะก็คือคุณสุทธิชัยคุณอาจารย์วีระแล้วก็คุณวิสุทธ์เนี่ยก็มีการพูดถึงว่าคุณอนุทินจะอยู่ยาว8 ปีและคนที่สืบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปคือคุณชัยชนกแต่อาจารย์วีระแย้งขึ้นมาทันทีบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจะต้องข้ามศพท่านเอกนิติไปก่อนเพราะมี promising บางอย่างต่อกันpromising บางอย่างต่อกันคืออะไรเหมือนมีการรับปากรับคำอะไรกันไว้ก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่ทั้ง2ท่านคิดวิเคราะห์อย่างไรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับเราพยายามติดต่อทางฝั่งของโครงการ THA Passport เหมือนกันนะฮะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าเปิดโอกาสให้สามารถที่จะมาอธิบายนะฮะพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับพยายามต่อนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่คุณเทพไทยอาจารย์ศิโรจน์นะครับคุณผู้ชมทวนกันสั้นๆนิดนึงนะฮะรายการคุยให้คิดนะฮะทางไทย PBS นะครับก็สื่อรุ่นเก่านะครับอาจารย์วีระนะฮะคุณสุทธิชัยหยุ่นนะรวมถึงคุณวิสุทธ์เนี่ยก็พูดขึ้นมาบอกว่าท่านนายกอนุทินเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะอยู่ยาวถึง8 ปีครับ8 ปีคือ2 เทอมใช่ไหมครับถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมานั่นหมายความว่าคนที่จะมารับไม้ต่อจริงๆต้องเป็นคุณชัยชนกที่เขาวิเคราะห์กันนะครับแต่อาจารย์วีระเนี่ยแย้งขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยถ้าแบบนั้นจริงเนี่ยต้องข้ามศพเอกนิติไปก่อนเอกนิติคือใครครับท่านเอกนิติธรรมประภาสท่านรองนายกคนนี้แหละฮะที่ดูครั้งนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีการ promising มีการสัญญากันอะไรบางอย่างรับปากรับคำกันเอาอะไรไว้ที่ไหนยังไงทั้งสองท่านมองประเด็นนี้อย่างไรคุณอาจารย์ศิโรจน์มองมีไหมคิดว่ามีไหมผมก็อย่างนี้นะครับเรื่องคุณชัยชนกจะมาเป็นนายกเนี่ยจริงๆผมเขียนไว้ในมติชนสุดสัปดาห์นะครับตั้งแต่3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าคุณชัยชนกเนี่ยจะมาเป็นนายกคนถัดไปของประเทศไทยนะครับแล้วผมว่าวันนี้คนเริ่มเห็นภาพมากขึ้นว่าหลังจากคุณอนุทินจะต้องเป็นชัยชนกนะครับเหตุผลง่ายๆคือต้องดูความสัมพันธ์ของตระกูลชิดชอบกับชาญวีรกุลครับ
รุ่นที่1เนี่ยนะครับชิดชอบคือพ่อคุณเนวิน อ่า นะครับจากกำนันได้เป็นประธานสภา ส่วนพ่อคุณอนุทินก็ได้เป็นประธานสภาภายหลัง พอมารุ่นที่2รุ่นคุณอนุทินกับคุณเนวิน คุณเนวินดันจนอนุทินได้เป็นนายก ดังนั้นเมื่อรุ่นที่3คือรุ่นลูกของคุณอนุทินลูกคุณเนวินเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องคุณอนุทินดันลูกคุณเนวิน ก็คือตั้งแต่ ณชัยชนก คุณชัยชิดชอบ ใช่ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ มาคุณอนุทินก็คุณชวรัตน์ชาญวีรกูลคุณ ใช่ พ่อ ใช่ ใช่ไหมเป็นรัฐมน เขา ตรี สาม ด้วย ชั่วคนแล้วไง อ่า เพราะฉะนั้นสลับกันไปสลับมารอบนี้จะต้องเป็นคุณชัยชนก อ่า แน่ นั่นคือการวิเคราะห์ นั่นคือการวิเคราะห์ตามข้อมูลที่มัน อ่า ปรากฏออกมา ทีนี้ คุณเอกนิติล่ะ คุณเอกนิติผมว่าไม่ได้อยู่ในสมการนะ อา ค จา รั ร บ ย์วี ว่า ระบอกเฮ้ยต้องข้ามศพเอกนิติก่อนนะ คุณเอกนิติไม่ได้มีฐานกับสสอย่าลืมว่าฐานใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยคือฐานของนักการเมืองบ้านใหญ่นะครับในฐานของนักการเมืองบ้านใหญ่เนี่ยคุณเอกนิติไม่มีเลย คุณเอกนิติเข้ามาได้เพราะคุณอนุทินเป็นคนดึงเข้ามานะครับดังนั้นเมื่อคุณเอกนิติมาแบบคนมือเปล่านะครับการมาแบบคนมือเปล่า คุณไม่สามารถไต่เต้าไปจนถึงตำแหน่งนายกได้พรรคเขามีเจ้าของแล้วก็มีคนรอคิวนะครับรับในสิ่งที่เขาคิดว่าควรจะเป็นของเขาผมบอกใบ้นิดหนึ่งก็ได้นะครับว่าวันนี้เองนะครับแม้กระทั่งในสสพรรคภูมิใจไทยหรือรัฐมนตรีภูมิใจไทย กลุ่มลูกเทพ กลุ่มลูกเจี๊ยบบางกลุ่มนะครับก็ได้มีการแสดงออกถึงความไม่พอใจรัฐมนตรีเทคโนแครดบางคนแล้วนะครับพูดกันรุนแรงถึงขั้นบอกเลยว่ารัฐมนตรีเทคโนแครดคนนั้นคนนี้ตีเป็นของเก๊อยู่ต่อไปไม่ได้ เดินหน้าต่อไปไม่มีผลงาน แต่ขออนุญาตยังไม่บอกว่าหมายถึงใคร แต่มีการพูดกันในกลุ่มรัฐมนตรีลูกเทพ โอ้ กลุ่มรัฐมนตรีบ้านใหญ่ เพราะอย่าลืมนะครับคุณต้องอย่าลืมว่าทุกครั้งนะครับเวลาเราเห็นการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคการเมืองแล้วมีการดึงเทคโนแครดมาเทคโนแครดไม่เคยอยู่รอด นักการเมืองเขามองไปยังเทคโนแครดนะครับเขาคิดว่านั่นคือตำแหน่งที่พวกเขาควรได้ลองนึกถึงชีวิตเทคโนแครดในยุคพลเอกประยุทธ์จำได้ไหมครับมี4กุมารนะครับสนธิรัตน์อุตตมะนะครับอีกท่านหนึ่งที่มาจากแบงก์กรุงเทพผมจำได้ไม่ได้แล้วว่าใคร รู้ไหมครับ4คนนั้นกลุ่ม4กุมารเนี่ยสสพลังประชารัฐพลังประชารัฐเรียกคนเหล่านี้ว่าอะไร ว่า คนในคลมด้วยกันเนี่ยนะครับ ว่า เรียกคนเหล่านี้ว่าแก๊งชุบมือเปิบ อุ้ย ในมุมมองนักการ โอเค เมืองเนี่ยเทคโนแคดคือแก๊งชุบมือเปิบ ไม่ได้ช่วยหาเสียงตังค์ไม่ได้ช่วยเดินลงพื้นที่ไม่ได้เดินหอบมาเป็นรัฐมนตรี คุณเอกนิติก็จะถูกมองแบบเดียวกันว่าคุณคือแก๊งชุบมือ เพ เปิบ ราะฉะนั้นอาจารย์ศิโรจน์มองว่าไม่น่าจะมีคุณ ไม่น่าจะมี เอกนิติในสร แต่ การ คุณอนุทินอาจจะดันคุณเอกนิติ แต่ดันไม่สำเร็จหรอกครับ เพราะว่าไม่มีใครยอมให้นักการเมืองที่มาจากเทคโนแครดเติบโตระดับเป็นนายกโดยสสเหนื่อยฟรี ฟัง คุณแทบ ฟังสำนักเทพไทยไข่กระดกวิ อ่ะ เคราะห์ มา จะวิเคราะห์ให้ฟังให้ตาสว่างกันไปเลย อ่ะ ผมคิดว่าคุณเอกนิติที่จะเป็นนายกเนี่ยนะ ผมว่าเอาตัวให้รอดก่อนให้รอดรอบนี้ก่อน อ่ะ เพราะอะไร เพราะคุณอนุทินคาดโทษ ว่าภายใน1 ปีเนี่ยจะทำ API ที่เขาบอกอะ KPI แกไม่ใช่ KPI API คืออนุทินใช่ไหมแต่ผมว่าคงจะไม่ใช่ API ผมว่ากลัวจะ NPI อ๋อโอเค NPI ใช่ไหมฮะ NPI ก็คือเนวิน อ๋อเนวิน ต้องใช้จุดแกบอกว่า1 ปีนี้แกจะประเมิน ครับ ใช่ไหมคือโดยหลักพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่เคยปรับครมกลางคันเลย ประวัติศาสตร์นะ อยู่ครบเทอมหมด แม้กระทั่งเพื่อนผมนะครูโอะนะกนกวันวิลาวันถูกศาลรัฐธรรมนูญหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่นะ ไม่ปรับอยู่จนหมดวาระ ครับ แต่ว่าแปลกใจมากว่าทำไมคุณอนุทินมาคาดโทษว่า1 ปีนี้จะไม่มีมุ้งจะไม่มีโควต้า ใครทำงานไม่เข้าเป้า ปรับออกหมด เพราะของกลุ่มที่จะต้องถูกปรับออก1 ลูกเทพ ลูกกรอกเนี่ยนะลูกเจี๊ยบเนี่ยพอไปกับลูกนกกับลูกเจี๊ยบก็ถ้าหากถูกปรับก็ ไปหมด ก็อยู่ในกลุ่มนี้ใช่ไหมกับ2เนี่ยกลุ่มเทคโนแครดคือเทคโนแครดเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยพาแห่ไปหาเสียงในฐานะในนาม3 แม่ครัวเห็นไหมและตอนนี้คุณไปดูดิผลโพลอ่ะคุณสุปจีไม่ติด1 ใน 5ก็แล้วกันอ่ะคุณว่ามันจะมีบทบาทอะไรมันก็ไม่มี พอไม่มีเนี่ยคุณวีระที่แกวิเคราะห์ว่ามันต้องมีคุณเอกนิติ ครับ เพราะแกเพิ่งพูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไง พูดในวันที่คุณชัยชนกในยปล่อยไก่ทั้งลาวออกมาแล้วใช่ไหมจากการที่พูดภาษาอังกฤษคำไทยคำอังกฤษคำไทยคำพูดถึงประวัติตัวเองว่าสอบตกซ้ำชั้น อะไรอย่างเงี้ยคุณวายวิเคราะห์ก็ว่าคงไปไม่ถึงนายกละอย่างเงี้ยบางคนที่จะเป็นนายกได้ก็น่าจะเป็นคุณเอกนิติใช่ไหมแต่ว่าคุณเอกนิติเนี่ยเหมือนกับอาจารย์ศิริว่าเขามาในนาม
คุณอนุทินมันไม่ใช่มาในนามครูใหญ่ไอ้พรรคนี้มันของครูใหญ่คราวนี้มันเป็นไปได้แหละว่าคุณชัยชนกเนี่ยอาจจะเป็นนายกไม่ได้แล้วตั้งแต่ผมว่าสังคมก็รู้สังคมหัวเราะแล้วบอกคุณชัยชนกจะเป็นนายกในคนก็หัวเราะตอนเนี้ยเรียนเมืองนอกจบ17 ปีอยู่เมืองนอก แต่ว่ามาจบที่บุรีรัมย์เนี่ยคนมันสงสัยแล้วใช่ไหมคุณอ้างข้ออ้างเดียวว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ ครับ นายกต้องเป็นนายกโกอินเตอร์พูดภาษาอังกฤษได้ คุณเคยไปอังกฤษคุณเคยไปอเมริกาไหมล่ะ ครับ คนบ้าข้างถนนก็พูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมล่ะผมเห็นนะคน โอเค แล้วคุณไปเรียนเมืองนอกมาคุณเห็นคนบ้าพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเมืองนอกอ่ะ คุณเทียบไทยเบาๆเบา ฮะ ๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวรายการมีคนทักมาวันรายการถกไม่เถียงจะโดนแบบพี่หมาแก่จะนาย ไม่ เอกมหาสวรรค์เอางี้ฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกับกรณีคุณหมาแก่ด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวเล่าข่าวลือว่ามีการสังเกตเฝ้าระวังสื่อใหญ่3สื่อเลยนะจับตาอย่างใกล้ชิดเลยนะมอนิเตอร์เลยนะถ้าแบบออกนอกแถวนี่อาจจะมีโดนนะคุณผู้ชมครับนี่คือ1ประเด็นส่วนอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับผู้ว่ากทมนิดนึงแล้วกันนะฮะคุณติ่งมริการนี่แซงดรโจขึ้นมาแล้วนะจากโพลนะฮะจากอันดับ3ขึ้นมาเป็นอันดับ2ดรโจหล่นเป็นอันดับ3นะครับและยังมีประเด็นเรื่องของค่าไฟอีกเพิ่งทราบท่านเอกนัทพร้อมพันธ์บอกว่าค่าไฟรวมไอ้ไฟถนนน่ะมันรวมอยู่ในบินค่าไฟของประชาชนนับ10 ปีอ่ะ เราช่วย ไม่เคยรู้มาก่อน เยอะมาก ไปในออนไลน์ตอนนี้ครับสกายคิวอาร์โค้ดหน้าจอตอนนี้เลยนะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงครับเจอกันในออนไลน์ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ เจอกันครับสวัสดีครับ กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับจะอยู่กับ2ท่านนะฮะท่านเทพไทยเสนพงศ์นักวิเคราะห์การเมืองอิสระแล้วก็อดีตสสนะรวมถึงนักวิชาการอิสระนะฮะอาจารย์ศิโรจน์ค้ามไพบูลย์พูดคุยกันต่อวันนี้เรามีโหวตด้วยนะครับหลังจากที่เราห่างหายเรื่องของการโหวตไปนานนะฮะวันนี้เรากลับมาโหวตแล้วใช่ไหมทีมงานของเราถามว่าคุณอยากให้โครงการ THAI Passport เดินหน้าต่อหรือไม่โหวตเข้ามาหน่อยนะครับอยากให้เดินหน้าไม่อยากให้เดินหน้าแล้วแต่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรตอนนี้โหวตกันประมาณ 1,500 คนนะฮะ 1,500 โหวตผมขอสักกี่พันดีสัก 3,000 โหวตได้ไหมวันนี้3,000 4,000 โหวตนะฮะถ้าเป็นไปได้ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไปกันต่อนะครับเราวิเคราะห์ในเรื่องของความเป็นไปได้นะที่จะรับไม้ต่อกับการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณชัยชนกนะครับแล้วก็ท่านเอกนิติ ซึ่งทั้งสองท่านก็คือมองในสเปกตรัมเดียวกันว่าท่านเอกนิตินี่ไม่น่าจะอยู่ในข่ายของการมารับไม้ต่อแต่คุณชัยชนกเนื่องจากมันเป็นสมการทางการเมืองที่มันถูกวางเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถูกต้องไหม คุณทินลองนึกดูนะ ฮะ คุณเอกนิติเวลาถูกสังคมวิจารณ์เนี่ยมีรัฐมนตรีคนไหนปกป้องไหมมีสสคนไหนปกป้องไหมตอนคุณเอกนิติดันเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มจาก7ถึงเป็น 10%เนี่ยคนด่าทั้งประเทศ มีรัฐมนตรีภูมิใจไทยหรือสสภูมิใจไทยคนไหนปกป้องไหมไม่มีนะพอคุณเอกนิติโดนคุณอนุทินโยนเรื่องการแก้ปัญหาค่าการกลั่นนะครับจนตอนนี้เรื่องค่าการกลั่นไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยเนี่ย คนด่าคุณเอกนิติแต่มีใครปกป้องไหมไม่มีแต่คุณทินลองดูนะครับว่าพอมีการแตะต้องคุณชัยชนกมากันหมดนะครับรัฐมนตรีพาดอนก็มานะครับคุณแนนก็มานะครับประธานกรรมาธิการดีของพรรคภูมิใจไทยก็มาสสโนเนมสสไปแถวมากันหมด แล้วเขาสังเกตภาพนี้ด้วยนะฮะ ครับ ที่เวลาเดินรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็มา ก็ดูดิครับเนี่ย คุณวรสิทธิ์นะรัฐ กัน มน หมด ตรี นะครับ ช่วยมหาดไทยนะ คุณเอกนิติไปไหนมาไหนมีคนประกบเท่าคุณชัยชนกไหม คุณซาบิดานี่รัฐมนตรีวัฒนธรรม เนี่ ใช่ ย ไหม ดูดิครับยืนกันเป็นแผงนักการเมืองเวลาใครยืนหลังใครเนี่ยคือการประกาศว่าเราคนของใครนะครับคุณไปดูทุกพักเนี่ยนะครับเวลามีใครแถลงข่าวอาจจะเป็นประชาธิปัตย์ยุครุ่งเรืองนะครับจะเป็นเพื่อไทยยุครุ่งเรืองจะเป็นพรรคประชาชน จะเป็นภูมิใจไทย เวลาแถลงข่าวเนี่ยแก๊งวอลเปเปอร์คือการประกาศว่ากูพวกใครกูเด็กใครกูกวนใครกูเครือข่ายใครเองนิติแถลงข่าวเนี่ยมีคุณสบิดาไปยืนไหมมีคุณพลพีไปยืนไหมมีคุณเจเซไปยืนไหมแถลงเดินอยู่คนเดียวอะครับคุณเอกนิติเนี่ยไม่มีฝีมือนะเขาก็เป็นคนเก่งแล้วคุณเอกนิติเป็นคนวิชั่นดีแต่คุณเอกนิติไม่มีต้นทุนที่จะทำให้คุณได้เป็นนายกนะครับเพราะการเป็นนายกประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นคนเก่งแต่ขึ้นอยู่กับการมีมุ้งมีสังกัดซึ่งคุณชัยชนกมีเต็มพุงและจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยส่วนคุณเอกนิติไม่มีนะครับแล้วคุณเอกนิติได้มามีตำแหน่งเนี่ยเพราะคุณอนุทินไปดึงมาคุณเอกนิติถ้าคุณอนุทินไม่ดึงเนี่ยครับวันนี้ในกระทรวงการคลังแกตามหลังคุณลวรนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณเอกนิติจะไม่มีทางได้เป็นนายกเพราะถ้าคุณอนุทินและภูมิใจไทยทิ้งคุณเอกนิติกลับไปอยู่คลังตามหลังลวรนคุณอยากกลับไปอยู่แบบนั้นไหมครับคุณไม่มีช้อยส์
คุณเทพไทยมองภาพยังไงครับ ที่คุณชัยชนกเดินมาแล้วมีรัฐมนตรี สองมุมนะสองมุม มุมแรกก็แบบอาจารย์ศิโรจน์ว่าต้องการจะชูว่าเป็นคนของใครเป็นพวกใครส่วนที่สองผมก็คิดว่าก็เอาใจเป็นเพื่อนให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันพวกกันเพราะอาจจะรู้ไงว่า คุณชัยชนกอาจจะเหงาไม่มีเพื่อน หรือว่าเรายืนพูดแล้วขาดความมั่นใจมันขาดความมั่นใจก็ต้องมีเพื่อนมาเป็นแบ็กอัพหน่อย ซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนกันเขาก็รู้จักกันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ พวกนี้ขนาดเป็นรัฐมนตรีต้องหารัฐมนตรีช่วยมาเป็นเพื่อนนะคุณปกติกระทรวงนี้ก็ไม่เคยมีรัฐมนตรีช่วยแต่ตั้งมาดีกระทรวงมันเล็ก คุณบุญธิดา คุณแนนมาเป็นเพื่อนคุณดูเลยกัน แล้วก็แถลงข่าวจะไม่มีเพื่อนได้ไงนู่นกูแพนู่นซาบีดานู่นเจเทรดนู่นไอ้พวกนี้เนี่ยทั้งหมดนี้นะคุณสมบัติเนี่ยแค่เลขาธิการแค่นั้นแหละแต่ผมจัดนะถ้าผมเป็นผู้จัดการรัฐบาลนะพวกนี้ผมไม่เป็นเลขาธิการหมด อุ้ย มันยังไม่ถึงเอาคุณดูเดี๋ยวในกระทรวงมหาดไทย3 คนนะคุณอนุทินเป็นนายก ควบรัฐมน ควบ ตรี นี่มหาดไทยแกไม่ทำอยู่แล้วเพราะทำนายกมันว่างอยู่แล้วตำแหน่งนายกว่างตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยว่างแบบนี้นะไปควบนายกนี่นะมต2มต3มต4มันต้องบิ๊กใหญ่บึกใช่ไหมมันตัวหลักของกระทรวงอันนี้อะไรไปไหนไป2 คน3 คนยกแก๊งกันไปโอ้โหคุณดูนี่เหมือนกับจะไปเที่ยวผับเชียวไปกัน3-4 คน คุณดูเอานี่ไปภูเก็ตเนี่ยคุณดูไปภูเก็ตไหมเอาไป2นี่ไปเปิดผีตาโกนไปหมด3 คนไปกันหมดคุณดูดินี่ไม่ใช่ผมพูดไม่ใช่ผมได้ว่าผมพูดเรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาพูดตั้งนั้นจะมาโกรธผมก็ไม่ได้นะผมสังเกตดูไงแล้วเดินกันเหมือนลูกเจี๊ยบที่บอกรับดีลูกเจี๊ยบนะพอคุณอนุทินไปไหนก็เดินตามหลังเป็นโคลงไปก็เหมือนแม่ไก่แล้วลูกเจี๊ยบเดินตามหลังแม่ไก่เหมือนกันนะคุณแล้วเขาเป็นรัฐบาลเขาทำงานร่วมกันเขาต้อง รั ไป ฐบาลอื่นเขาก็เป็นไม่เห็นจะต้องมายืนกูอย่างนี้นี่คุณดูดิคุณดูรัฐมนตรีแต่ละคนเดินตามหลังกันเป็นนี่ตามหลังคุณอนุทินหมดนี่มาเดินตามหลังกันมา ผมเสริมพี่เทพไทยแล้วกันก็คือว่ารัฐมนตรีแต่ละคนก็มีงานของตัวเองใช่ไหมดังนั้นการที่รัฐมนตรี1 คนไปแล้วก็มีอีก3 คนเดินตามไปเป็นฝูงเนี่ยมันก็แปลว่า3 คนนั้นไม่ทำงานของตัวเองใช่ไหมก็นั่นแหะคือคุณว่างงานคุณไม่มีอะไรทำไงว่ามองเป็นว่างงานก็ฐานะเลขาผมมองเป็นว่าตามไปแล้วเผื่อมีอะไรปุ๊บจะได้แบบรับงานต่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีกระทรวงเดียวนะคุณมันมีหลายกระทรวงคุณต้องไปอยู่ที่กระทรวงงานมันจะมีงานเดียวคุณเดี๋ยวคุณผู้ชมจะด่าผมว่าผมเป็นโฆษกรัฐบาลนั่นแหละคุณก็เป็นนายแบบอยู่ตอนเนี้ยไม่เดี๋ยวผมให้ความเป็นธรรมไงก็ต้องแบบอธิบายไงถ้าเขาไม่เดินตามจะให้เขาเดินนำเหรอฮะคุณเทพไทยไม่ใช่ก็ต้องไปที่อื่นไปทำต่างคนต่างก็ทำประเทศปัญหาเยอะแยะคุณเอาให้ความเป็นธรรมนะครับในบ้านเราเนี่ยนะครับทุกรัฐบาลเนี่ยคนเป็นนายกชอบให้รัฐมนตรีเดินตามสังเกตไหมครับตอนคุณอุ้งอิงเป็นนายกเนี่ยก็จะต้องมีการดึงคุณศิริยะมายืนข้างหลังมีการดึงคุณภูมิธรรมมายืนข้างหลังมีการดึงคุณจุลพันธ์มายืนข้างหลังมีการดึงคุณสมศักดิ์มายืนข้างหลังคือการดึงคนมายืนข้างหลังมันคือการโชว์บารมีของคนเป็นนายกซึ่งจริงๆมันไม่ควรนะสมมติเราดูข่าวต่างประเทศเวลาทรัมป์แถลงข่าวเนี่ยทรัมป์ไม่เคยต้องเอารัฐมนตรีคนอื่นมายืนข้างหลังเพื่อโชว์บารมีใช่ไหมไม่อยากให้ใครมายืนด้วยซ้ำมันไม่จำเป็นนะครับคนเป็นผู้นำมันมีบารมีด้วยตัวเองได้ถ้าคุณมีกลืนคุณมีสมองคุณมีวิสัยทัศน์แต่บ้านเราเนี่ยไอการอยากโชว์บารมีเนี่ยมันต้องโชว์การมีผู้ติดตามโอเคมันถึงอยู่กันด้วยระบบแบบนี้ซึ่งแปลว่าไอ้พวกที่เป็นผู้ติดตามเนี่ยไม่มีงานทำไงถ้าคุณมีงานทำคุณก็ไม่ต้องไปตามเขาคุณเอาเวลาไปทำงานของคุณสิไม่มันมีมันมี2 ประเภทมันมี2 ประเภทรัฐมนตรีนะมีพวกติดตามนะส่วนใหญ่ติดตามมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นสสไอ้พวกนี้จะติดตามแปลโครงการก็มีอีกประเภทนึงคือพวกสพลสสกับสพลพวกใกล้เคียงกันไงไอ้สสนี่ก็ไปไอ้ที่เดินตั้งหลังเนี่ยไอ้พวกรัฐมนตรีตั้งหลายแหล่พวกที่ยืนข้างหลังเนี่ยที่แกบอกว่าอุ้งอิงเนี่ยนะแล้วสุริยะอะไรนะพวกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสสแต่ว่าเป็นสพลคือหมายความว่าประจบประหบประหมคุณไปได้คุณอย่าว่าคนไหนก็แล้วกันไม่อย่าว่าอุ้งอิงเลยนายกเศรษฐาเป็นคุณก็เห็นไหมล่ะวิ่งไปประกบเพราะพวกนี้มันรู้ว่าเวลาปรับครม.แล้วเนี่ยนายกมันมีผลในการที่จะบอกว่าเฮ้ยขอคนนี้ต่อนะขอคนนี้นะแม้ว่าจะมีผู้มีบารมีมากำกับก็ตามแอนติโคต้านายกขอให้นี่แหละที่มาของสพลใช่แล้วยิ่งกว่าสสแล้วคนพวกนี้เวลาคุณทินสังเกตไม่ว่าจะมีใครเป็นนายกนะบทบาทคืออะไรถ้านายกพูดคุณพลอยประยักษ์ไงถ้านายกหัวเราะตามจำคุณแพทองธารตอนเรื่องอังเคิลได้ไหมพอคุณแพทองธารพูดเรื่องอังเคิลพวกที่ยืนหลังคุณแพทองธารทำยังไงหัวเราะคิกคัก
นั่นนะคือสิ่งที่เรียกว่าพวกกระบวนการสพพี่เทพไทยพูดเนี่ยถูกไอ้กระบวนการ wallpaper ของรัฐมนตรีนะครับงานการไม่มีทำแต่เน้นสพเน้นเอาใจนายหัวเราะตามนายหงุดหงิดตามนายกระแนะกระแหนตามนายหน้าบึ้งตามนายเคลี้ยงเปิดกล้วยตามนายแล้วรัฐมนตรีเป็นแบบนี้ได้ไหมล่ะบริษัทเอกชนเนี่ยนะยังไม่ให้ผู้บริหารไปทำอะไรบ้าๆบอๆขนาดนี้แต่บ้านเราเนี่ยเรามีรัฐมนตรีที่ทำแบบนี้ได้อะรู้ไหมครับรัฐมนตรีบางคนได้เป็นรัฐมนตรีเพราะอะไร เพราะอะไรฮะ นายกชอบสูบบุหรี่ แล้ว รัฐมนตรีจุดไฟแช็กให้ตลอด เฮ้ยขนาด มีคนอย่างนี้จริง ๆ มีคนอย่างนี้จริง ๆ นะครับ ได้เป็นรัฐมนตรีเพราะจุดไฟแช็กเก่ง แล้วเขาก็สัมภาษณ์เองเขาบอกเองว่า ผมได้เป็นรัฐมนตรีผมชอบจุดไฟแช็กให้นาย ความรู้ความสามารถมี ใช่ ตายไปแล้วนะครับ แต่ได้เป็นเพราะจุดไฟแช็ก เอางั้นเลยเหรอ ในอดีตเขามีฉายาว่ารัฐมนตรีไฟแช็กนายกสูบบุหรี่ปุ๊บยื่นให้ทันที คือคุณต้องเข้าใจนะเวลายืนนะถ้าคุณเวลาคุณสังเกตนะ การยืนข้างหลังอะพวกรัฐมนตรีนะครับ คือพวกนี้อ่านภาษากาย คุณต้องอ่านภาษาคนอยู่ข้างหลัง ครับ คุณไปดูก็แล้วกันถ้าหากว่าพอรัฐมนตรีสัมภาษณ์ไอ้พวกข้างหลังเนี่ยจะ คือไอ้คนดูว่าพูดจริงไงมีเพิ่มน้ำหนักการพูดของรัฐมนตรีไงคุณมีอะรัฐมนตรีพูดอันเนี้ยไอ้อย่างนี้เขาไล่ออกคุณอย่างนี้เขาไล่ออก อันนี้คุณเทพไทยจะเป็นนักอาชญาวิทยาเหรอ นี่นะผมอ่านภาษา ใช่คือพวกนี้มันทำ อาจารย์โต้งอาจารย์ติง อา เข้ามา จารย์จีนนี่สู้ผมไม่ได้แล้วตอนเนี้ยผมอะหมายความว่าคุณสังเกตดู เออ ผมบางคนเนี่ยนะบางคนนี่คุณอุ้งอิงนะ อ่า เวลาสัมภาษณ์แล้วแกหลุดออกไปไหนนะแล้วผมเห็นสีหน้าเนี่ยบางคนเนี่ยแบบหน้าเหี่ยวแบบหน้าเสียเลยอ่ะ ใช่ใช่ เก็บอาการไม่อยู่เลยอ่ะเวลาแกพูดนั้นหลุดไปนะเรื่องส่งออกเรื่องอะไรก่อนๆนะแต่ว่าถ้าหากว่าพอเราพูดปั๊บแล้วจะเสริมบารมีก็พยักหน้า จริง จริงนี่ผมพูดเรื่องจริงผมมีประสบการณ์คุณ ถามว่าคนไทยที่เวลาเห็นรัฐบาลแถลงข่าวเนี่ยมีรัฐบาลไหนไม่เป็นอย่างนี้ไหม ฮะ ที่นายกทุกคนจะมีแก๊งริ้วล้อ5 คนยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็ หารสามนะรายการเนี่ยหาร ไม่ สาม ผมจริง แต่เรา จ ไม่ ริง เราไม่ได้ว่ารัฐบาลไหนไงเราบอกว่ามันเป็นทุกรัฐบาล มันเป็นทุกรัฐบาล ฮะ แปลว่าประเทศนี้มีคนที่ไม่ควรได้เป็นรัฐมนตรีมาเป็นรัฐมนตรีมากเกินไป แล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนแกนนำกี่รัฐบาลมันมีคนแบบนี้ไอ้พวกรัฐมนตรีตลอดการแต่ไร้ผลงานตลอดชีวิต เอาอย่างนี้ไหมผมแชร์เล่นทีมงาน คุณไปหาภาพเหล่านั้นมาให้ได้ ว่าที่รัฐมนตรีนายกพูดหรืออะไรแล้วก็ข้างหลังก็แบบอย่างนี้ตามอะเดี๋ยวผมให้ทีมงานนี่ทีมงานอันดับหนึ่งในดวงใจของผมนะยุคไหนก็ได้คุณหามาให้ได้สักหนึ่งสักสองภาพอย่างที่เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์กับคุณเทพไทยพูดเป็นเรื่องจริง น้องเหมียวกับน้องจูเป็นคนหาใช่ไหมส่วนอีกประเด็นหนึ่งนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเราทำการโหวตอยู่นะฮะตอนนี้โหวตมา 2,000 โหวตแล้ว ตามคุณทินแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณช่วยโหวตให้หน่อยได้ไหมครับ คุณอยากให้โครงการ THA Passport เดินหน้าต่อหรือไม่ช่วยกันโหวตหน่อยนะคุณผู้ชมครับ ผมขอสัก 3,000 4,000 โหวตภายในวันนี้ก่อนจบรายการนะฮะ ครับ คุณผู้ชมครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องของ THAI นิดเดียวสั้นๆ กลับมานิดนึงนะฮะ ผมตรงไปตรงมานะ รายการเรานะ แม้ว่าสังคมจะตั้งคำถามกับ DSI แต่อีกด้านหนึ่งก็มีการตั้งคำถามกับตัวคุณพาวุฒิเช่นเดียวกันคุณเทพไทยได้พูดไปแล้วใช่ไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของคุณพาวุฒิว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะคุณต้องออกมาพูดเลย ไม่ใช่หลบอยู่หลังคีย์บอร์ดที่พิมพ์เป็นโพสต์ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา เงียบทำไม เขาเงียบ ถ้าผมเป็นโค้ชนะผมเป็นคนแนะนำนะ ผมจะปรึกษากับเขาว่าเขาไหวไหมเขาพูดได้ไหมมันติดปัญหาอะไร ก็คือคุณพาวุฒิเขาหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะฮะคุณผู้ชมครับทีมเราโทรไปเนี่ยโทรไปไม่รับเลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยปกติจะรับตลอดนะฮะคุณพาวุฒิแต่หลังๆนี่ไม่รับเลยนะครับวันนี้ก็ไม่เข้าร่วมประชุมคณะอนุที่สภานะครับเพื่อไปตรวจสอบโครงการ 1,621 ล้านบาทก็คือ THA Passport ก็ไม่ได้ไปมีแต่โพสต์ Facebook ชี้แจงเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมคุณเทพไทยตั้งข้อสังเกตอาจารย์ศรีโรจน์มองยังไงประเด็นของคุณพาวุฒินะครับเพราะว่าเราให้ความเป็นธรรมก็คือเฮ้ยถ้าคุณอย่างที่บอกไงถ้าคุณโปร่งใสจริงนู่นนี่นะคุณฟาดเลยออกมาแล้วบอกเฮ้ยตั้งโต๊ะแถลงเลยผมไม่เกี่ยวนู่นนี่นั่นนะคือซัดมาเลยแต่นี่คือเขาบอกตั้งแต่วันแรกบอกขอดูก่อนว่าข้อมูลหมายเป็นอะไรยังไงนั่นตั้งแต่วันแรกๆนะครับไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะฮะแต่ภาษากายแบบนี้ทำให้คนมันคิดต่อไปได้ว่าเฮ้ยตกลงคุณมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าอาจารย์ศิโรจน์มองไง ผมคิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเวลามีคนกล่าวหาเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ทุกกรณี ครับ นะครับเพราะนั่นเท่ากับว่าเราถูกปั่นโดยคนที่พยายามจะทำให้สังคมถูกเบี่ยงเบนความสนใจ ครับ นะครับการเปิดประเด็นคุณพาวุฒิเช่นเดียวกับการโจมตีคุณไอซ์ลักษณกนะครับเรื่องบัญชีทรัพย์สินนะครับ 80,000 บาท มันคือเรื่องของการเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่อง THAI Passport นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ได้ผลนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูสิ่งที่เรียกว่า Data Science ของข่าวสารนะครับในช่วงก่อนที่จะมีเรื่องคุณพาวุฒิเนี่ยประเด็นเรื่อง AI Passport นี่มันพุ่งแบบ
ถ้าเป็นหุ้นนี่แบบทะลุยิ่งกว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์ ครับ แต่พอมีการเปิดเรื่องคุณพาวุฒิมาประเด็น THI Passport มันดรอปลงทันที เพราะฉะนั้นคุณพาวุฒิสำหรับผมไม่พูดเนี่ยถูกแล้วนะครับรอไปชี้แจงตามกระบวนการทางกฎหมาย เพราะ DSI ก็ยังไม่ได้กล่าวหาคุณพาวุฒิเมื่อยังไม่กล่าวหาคุณพาวุฒิก็ไม่รู้จะชี้แจงยังไงใช่ไหมครับมันยังไม่มีข้อกล่าวหาอะไรถึงตัวเขาเลย แล้วเขาจะชี้แจงยังไง อันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้าชี้แจงครับเรื่องของพาสปอร์ตก็จะถูกกลบโดยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันก่อนผมเห็นคุณเท้งไปพูดเรื่อง AI ที่สภาจัดเวทีมีที่ปรึกษานายกรองนายกคุณนัทเหลืองอมิตรชัยยังไปพูดในงานนะครับแต่แมสเซจที่ปรากฏเนี่ยเรื่อง AI พาสปอร์ตไม่มีเลย มีแต่เรื่องคุณพาวุฒิและคุณพาวุฒิเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปแถลงเนี่ยครับความสนใจของสังคมต่อเรื่องพาสปอร์ตก็จะยิ่งหายลงไปอีก ต้องถามว่าอะไรคือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่ากันนะครับเรื่องพาวุธหรือเรื่อง AI Passport แล้วทำไมวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะมีประชุมรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนต่อโครงการนี้นะฮะ THI Passport คือวันนี้ 22 มิถุนายนที่รัฐสภา คุณพาวุฒิก็ติดภารกิจกระทันหัน และไม่ได้เข้าทำหน้าที่แม่งานหลักนะฮะโดยก็กลายเป็นว่าอาจารย์อ้อนะฮะอาจารย์อ้อการดีเลียวไพโรจน์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยและคณะอนุกรรมาธิการเข้ามาทำหน้าที่นำการประชุมแทนอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นประเด็นใหญ่ถูกไหมฮะแล้วทำไมอยู่ดีไม่มาเนี่ยมันก็เลยยิ่งตั้งคำถาม เอางี้มาผมนี่คุณเทพไทยไข่กระดก ผม มา จะแนะนำเสียป้อมต้องป้อม คุณป้อมพาวุฒิ พาวุฒิ อ่า คือถ้าเป็นผมเนี่ยนะ อ่ะ เกมอย่างนี้เนี่ยมันต้องเป็นพระเอกเขาเปิดทางให้แล้ว แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้พวก DSI เนี่ยมึงมากล่าวหาแบบลอย อ่ะ ไม่มีน้ำหนัก อ่ะ ได้ทีขี่แพ้ไล่ซัดเลย ถ้าเราแม่นในข้อมูลของเรามีเราบริสุทธิ์จริงนะ เปิดเลย เปิดมาท้าเลยดีเบตมาเลยอธิบดีมาเลยเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันเลย ไอ้2 ล้านบาท 14 ครั้งมันคือมีที่มาที่ไปเป็นยังไง ผมก็พูดได้เลย ใช่ไหมแล้วก็เป็นโอกาสด้วยซ้ำไปคุณก็ได้ออกถกไม่เสียงออกโน่นออกนี่ออกไปทุกช่อง แล้วก็ไม่ต้องเป็นประเด็นในการออกคุณก็ได้โอกาสนี้เปิดพีไอไอพาสปอร์ตอีก ขยี้เข้าไปอีก ไปอีกคุณกินพื้นที่สื่อเยอะแยะคุณกลัวอะไร คุณคอนโทรลได้หมดอยู่แล้วการนี้นี่ที่ผมเนี่ยมันทำให้คนมันเข้าใจคลางแคลงใจไง อันนี้ผมฟังนี่ผมพูดเป็นกลางนะ คือคนมันคลางแคลงใจว่าคนเราถ้าหากว่าทองแท้นะ มันไม่ต้องกลัวไฟไง แต่ด้วยความเคารพนะคนมันไม่เหมือนกันไงถูกไหมอาจารย์ศิโรจน์เขาอาจจะเป็นสไตล์นี้ก็ได้บอก แต่ไม่ได้นี่เราฟังกระแสสังคมไง ผมคิดว่าคุณพาวุฒิเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองอย่างพี่เทพไทยไงเขาเพิ่งมาเป็นนักการเมืองได้ 3 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่ามุมมองประสบการณ์ไม่เหมือนกัน ผมว่าคนปกติเวลาโดน DSI กล่าวหาเนี่ยเขาอยากจะใช้เวลาชี้แจงอย่างเป็นทางการ โอเค ไม่ใช่ตอบโต้ผ่านสื่อ ก็เป็นไม่ได้แต่ อย่างเช่นวันนี้นะครับเวทีอนุกรรมาธิการ ถ้าวันนี้คุณป้อมพาวุฒิไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่มีการคุยเรื่อง AI นักข่าวจะถามป้อมพาวุฒิให้ชี้แจงเรื่องนี้ แล้วประเด็น AI จะหายไปเลย ไม่ นะ ไอ้นั่นคือหลังไง อ่า การประชุมมันก็ต้องคุยเรื่อง AI ถูกต้องไหม ใช่ แต่พอประชุมเสร็จปุ๊บผม ใช่ เรื่องอาจารย์ศิโรจ ประ น์ เด็น คือ ประเด็นมันจะหายไปเลยไง นี่ คือ นี่ เพราะฉะนั้นผมว่าอย่างนี้นะครับ เขา คือ โพสต์แบบนี้แป๊บนึงอาจารย์ ช่วงนี้ผมกำลังเตรียมและรวบรวมข้อมูลเพื่อชี้แจงกับ DSI อยู่ ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ อันนี้ คนเมื่อเช้าเนี่ยนะ คือไม่ต้อง เมื่อเช้า นี่ก็ออกมาแถลงพูดอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ไม่เป็นไรที่ถามผมนะเดี๋ยวผมตีไว้ก่อนเดี๋ยวผมนัด แต่ขอให้มีหน้าเขามาพูด คือไอ้กล้าที่จะเผชิญหน้า อ๋อโอเค คือคนเราพอไม่กล้าเผชิญหน้าเนี่ยสังคมจะตีความไงว่า ใช่ไหม ว่าอย่างเงี้ย อันนี้ผมเนี่ยแบบผมคิดแบบชาวบ้านเนี่ยมันอยู่กับชาวบ้านเนี่ยผมรู้แบบชาวบ้านเลยชาวบ้านคิดแบบนี้เลยแหละ เราเห็นต่างได้นะเราเห็นต่างได้นะคือมันนึกว่าเห็นต่างได้ ผม โอเค เนี่ยคิดแบบผมคิดว่าคนมีหลายแบบ อ่ะ อย่างผมนึกถึงตัวอย่างหนึ่งจริงๆตัวอย่างนี้ผมไม่น่าจะพูดเพราะว่าผมจะโดนลูกหลงไปด้วยเคสคุณสุปจี อ่ะ เป็นหนึ่งในรองนายกที่คนด่าแกเยอะ อ่ะ ตอนจำเรื่องทุเรียนได้ไหม อ่ะ นะครับตอนนั้นคนก็ด่าคุณสุปจีเยอะจะทำให้ทุเรียนราคาตกต่างๆนานา ตอนนี้ดูแนวโน้มราคาทุเรียนเป็นยังไงครับจำที่แกไปขายพิมพ์ริพายแล้วคนบอกว่าแกจะทำให้ราคาทุเรียนร่วงได้ป่ะมันไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น แต่วันนี้สังคมก็จะจำว่าสุปจีคือคนที่ทำให้ทุเรียนราคาตก เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องพวกนี้นะครับแต่ละคนวิธีจัดการไม่เหมือนกันนะครับไปดูยาวๆ โอเค อันนี้พูดในประสบการณ์ว่าผมก็เป็น ยัง คนที่มักจะถูกคนโจมตี ฮะ นะครับเช่นสมัยผมวิจารณ์พรรคเพื่อไทยตอนเขาเป็นรัฐบาลผมก็ถูกโจมตีว่า อาจารย์ ไปขอ โดน เขาลงสสแล้วไม่นั่น อาจารย์โดนโจมตีทุกยุค ตอนที่ผมวิจารณ์ ตอนนี้ เพื่ อาจารย์โดนตีตราว่าเป็นพรรคประชาชนเป็นส้มเต็มที่แล้วเนี่ยคือเกลียดออกมานี่เลือดสีส้ม คุณเคยเห็นผมไปขึ้นเวทีพรรคส้มไหม ไม่เคย คุณเคยเห็นผมไปเวทีกรรมาธิการอะไรของเขาไหม ไม่เคย คุณคิดว่าคนอย่างผมเนี่ยมีคนชวนไปเป็นที่ปรึกษาอะไรไหม ต้องมีอยู่แล้ว แล้วผมเคยไปไหม
ไม่รู้อาจารย์อาจจะไปเงียบ ผมไม่เคยไป ๆโอเค นะครับ โอเค ไปดูเองแล้วกัน โอเค นะครับว่ามีสื่อไหนไปงานของพรรคการเมืองไหนแล้วคุณจะเห็นเอง เอาอย่างนี้พูดถึง คุณบอกคุณป้อมหน่อยไหมถ้าว่าจะคิดจะสู้ตั้งผมเป็นที่ปรึกษาอีกผมจะเป็นที่ปรึกษาฟรีผมจะเป็นที่ปรึกษาฟรีผมจะว่า เนี่ย ฟรีดิ พี่เทพไทยเขาชอบเป็นที่ปรึกษา แต่ผมไม่ชอบ มาดิเป็นที่ปรึกษาฟรีเลยผมจะแนะนำให้ จริงเปล่า ผมใจสู้ไงผมทางการเมืองมันต้องสู้ตาต่อตาฟันต่อฟันกลัวอะไร ก็ ล่ะ ใช่ มี ไง มือมีเท้า คน เหมือนคนอื่น คนที่ เรา ไม่ มีข้อเท็จจริงเรามีมือมีเท้าเหมือนคนอื่นเราจะไปหลบกันทำไมไปอยู่ในซองประตูทำไมคุณ โอเค คุณป้อมพาวุฒิได้ยินนะฮะคุณเทพ มา ก็เสนอตัวแล้วนะครับ แต่ที่ มา แน่ๆเขาบอกว่ามีการจับตา 3 สื่อใหญ่ฮะวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาสำนักข่าวอิสราเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลว่า ทีมกฎหมายฝ่ายการเมืองของรัฐบาล มีการมอนิเตอร์สื่อมวลชนอย่างเข้มข้นจำนวน 3 สื่อ เพราะมีการนำเสนอข่าวลักษณะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอยู่หลายครั้ง ซึ่งในบางครั้งปราศจากข้อเท็จจริง ไม่มีพยานหลักฐานเชิงประจักษ์ทำให้สังคมเข้าใจคลาดเคลื่อน ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพการเมืองของรัฐบาล ขณะเดียวกันวันนี้เองครับ คุณรัชดาธนาดิเรกท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านออกมาชี้แจงเรื่องนี้โดยยืนยันว่า รัฐบาลไม่มีนโยบายปิดกั้นสื่อ ไม่มีคำสั่งแทรกแซงส่วนกรณีรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์และคุณแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุกไม่เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงของรัฐบาล สื่อทุกแขนงยังทำหน้าที่ได้ตามปกติ ภายใต้ข้อเท็จจริง และความรับผิดชอบต่อสังคม สอบถามตัวตึงทางการเมืองทั้งสองท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นของคุณหมาแก่ และมีการจับตาสื่อใหญ่จริงๆเนี่ยสื่อใหญ่ 3 สื่อผมก็รู้ชื่อแล้วนะ แต่โอเคสงวนเพราะเขามีการไม่เปิดเผยตรงนี้มัน เอาอย่างนี้เรื่อง ข้อเท็จจริง สื่อใหญ่ 3 สื่อก่อนนะครับสื่อใหญ่ 3 สื่อเนี่ยเป็นสื่อที่วิจารณ์การเมืองในทุกรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง โอเคถกไม่เถียงไม่ใช่ในสามนะฮะมีอะไรคุณผู้ชมบอกว่านั่นคือถกไม่เถียง สื่อ ไม่มี สื่อใหญ่ 3 สื่อเนี่ยเป็นสื่อซึ่งเป็นกลุ่มบริษัท เป็นบริษัทเชิงเป็นกรุ๊ปเป็น โอเค มีเดียกรุ๊ป โอเค นะครับที่มีธุรกิจสื่อจำนวนมากมีทั้งทีวีมีทั้งอินเทอร์เน็ตมีทั้งหนังสือพิมพ์มีทั้งเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นสื่อทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยเป็นสื่อที่วิจารณ์การเมืองในทุกรัฐบาลอยู่แล้ว ครับ นะครับถ้าถามว่ามีมูลไหมในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่น่าจะโดนประสบการณ์เรื่องนี้เยอะ ฮะ ผมมั่นใจว่ามีมูลนะครับเหตุผลที่มีมูลมีอยู่2-3 ข้อที่ 1 เวลาเจอคนสำคัญของรัฐบาล วิจารณ์สื่อนะครับใส่ 3 สื่อในไม่ยั้งด่าหนักหน่วง มีความหมั่นไส้นะครับมีความไม่พอใจมีความเหม็นขี้หน้า2นะครับผมคิดว่าอย่างทุกคนก็อาจจะทราบดีว่าในยุคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยผมเคยถูกรัฐบาลนะครับไปขอร้องให้ผมต้องหยุดจัดรายการในบางที่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มีจริงในประเทศของเรา ครับ นะครับวิธีที่รัฐบาลจะคุมสื่อมีเยอะนะครับสิ่งที่คุณรัชดาพูดว่ารัฐบาลไม่ได้มีนโยบายก็อาจจะถูกครึ่งหนึ่งว่านโยบายไม่มี มันจะมีรัฐบาลไหนมีนโยบายว่านโยบายว่ากูจะปิดสื่อไหมครับ ครับ ถ้าไม่ใช่ยุคลุงตู่เนี่ยไม่มีหรอก ครับ เพราะฉะนั้นนโยบายรัฐบาลไม่มีคนไหนบอกเราว่ากล้าปิดสื่อ แต่คุณต้องไปดูการกระทำของรัฐมนตรีและริ้วล้อ เวลารัฐมนตรีรัฐบาลเขาจะปิดสื่อเขาจะทำสองแบบที่ 1 รัฐมนตรีคุย เรียกผู้บริหารสื่อคุย แบบที่ 2 ให้ริ้วล้อไปคุยกลุ่มเลขารัฐมนตรีกลุ่มทีมงานกลุ่มบ้านพิษณุโลกกลุ่มบ้านนั้นกลุ่มบ้านนี้ กลุ่มแกนนำพรรคแกนนำพรรคนี้ไปคุยกับผู้บริหารว่าขอ 1 ห้ามคนนี้จัดรายการได้ไหม ครับ 2 ถ้าจัดรายการงดพูดเรื่องการเมืองได้ไหม ครับ หรือ 3 ไม่อย่างนั้นคุณโดนไม่ให้สปอนเซอร์จากภาครัฐ สิ่งที่นักการเมืองและรัฐบาลใช้ในการกดดันสื่อ ครับ ไม่ใช่เรื่องอำนาจ ครับ แต่คือการขู่ว่าคุณจะไม่ได้งานจากภาครัฐ และพฤติกรรมนี้เป็นทุกรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็น โอเค รัฐบาลก่อนคุณอนุทิน หรือรัฐบาลไหนก็ตามเป็นทุกรัฐบาล มาฟังความจริงมากับผม รัฐบาลเนี่ย นี่ เคยเป็นรัฐบาลเนี่ย ปัจจุบัน คุณ นี่ผม เคยเป็นรัฐบาลไม่ใช่เหรอฮะ เคย รัฐบาลนี่ เป็นทั้งฝ่ายการ รัฐบาล ทั้งฝ่ายการเอาเนี่ย ท่านอภิสิทธิ์ การเมือง เอาเคลียร์ก่อนรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ใช่ไหม การมันเป็นสิทธิ์ผมไม่ทราบอะเพราะผมไม่ได้คุมรัฐบาลผมไม่ได้คุมสื่อ โอเค แต่มีไหม ไม่มีผมไม่ทำคือเอาเนี่ยประชาไม่หรอกประชาธิปัตย์เอาพูดก็พูดนะ ประชาธิปัตย์เรื่องคุมสื่อยาก ทำไม รบแต่ละคนมันปากกล้าอยู่แล้วมันไม่กลัวอยู่แล้ว อ๋อโอเค ไอ้เรื่องด่ากับเพื่อนเนี่ยมันไม่กลัวอยู่แล้วไง ที่ปากกล้าวะโอเค คือ โอเค ไอ้การเมืองที่ว่าเนี่ยนะนี่ ครับ คือการเมืองเก่า ครับ การเมืองเก่าก็จะเป็นแบบนี้แหละ ครับ ก็คืออะไรก็คือประเภทใช้วิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะสปอนเซอร์ตัดสปอนเซอร์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยหมายความว่าสื่อเนี่ยถ้าไม่มีสปอนเซอร์ภาครัฐใช่ไหมมันก็อยู่ลำบาก แล้วมันก็เข้าไปคุมสื่อไอ้พวกไอ้นักวิจารณ์อย่างเนี้ยมันก็ไปเล่นงานตรวจสอบภาษีใช้ปปงเช็ค
พ่อแม่ที่มาของเงินคือมันเล่นในเกมได้อยู่แล้ว คราวนี้ปัจจุบันเอาปัจจุบันที่ถามว่าทำไมสื่อยอม ก็คุณก็รู้คุณอยู่ในวงการสื่อ วันนี้สื่อก็แยกกันทุกสำนักแทบจะไปไม่รอดทุกสำนักและเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์มันก็หายากสื่อนะ เมื่อก่อนสปอนเซอร์นะถ้าหากว่าจะโฆษณาก็ทีวีกับหนังสือพิมพ์ จองหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งจองเป็นปีๆนะกว่าจะได้หน้าหลังนะ ตอนนี้ไม่มีคุณดูดิเข้ามาในทีวีเนี่ยมีกี่ตัวโฆษณามันไม่มีพอไม่มีมันต้องง้อรัฐบาลมันมีงบในการโฆษณามันก็ขู่ได้ไงขู่ทีวีได้คราวนี้วิธีการเนี่ยอย่างของผมเนี่ยพูดมากอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมพูดน่าฟังจะตายมันทำไมไม่อยากฟังผมพูดวะคนในรัฐบาลน่ะผมพูดแม่บันเทิงจะตาย ก็น่าฟังทั้งสองท่านนะ ผมบัน แต่ เทิง เวลา ผม คุณ ไม่เครี พู ย ด ด เนี่ยมันไปกระทบเขาไงบอก ไม่ โอ้โห ผม ตำหนิเราขนาดนี้เลยเหรอวิ ผม เคราะห์วิจารณ์ ทำการเมือง ขนาดนี้ ไม่ ลยห ให้เครียด คือพูดการเมืองแล้วไม่เครียดคนฟังรายการผมเนี่ยมันจะไม่เป็นมะเร็งเพราะไม่เครียด ใช่งคนฟังกับพี่อะไม่เครียดแต่คนที่เครียดคือรัฐบาล รัฐบาลมันก็ขำก็หัวเราะผมก็ชมรัฐบาลจะตายอยู่ใช่ไหม ไม่มีใคร ออ เขา แต่ว่า ไม่มีใครข แต่ว่ามันก็มาบอกผมว่าไอ้ช่องไหนที่เชิญผมอาทิตย์ละครั้งเนี่ยนะขอให้เดือนละครั้งได้ไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ เดือนละครั้งได้ไหม เฮ้ยของเราเดือนละครั้งเปล่าวะ ไม่ผมอาทิตย์ละ2 ครั้ง ผมเล่าอย่างนี้ มีครั้งหนึ่งคนในรัฐบาลบอก อาจารย์เลิกไปนั่งกับเทพไทยได้ไหม อาจารย์ไม่ต้องไปนั่งกับเทพไทยแล้ว ผมฟังอาจารย์ได้ผมทนเทพไทยไม่ได้ ผมก็พี่ผมไม่ได้เป็นคนเลือกแขก พี่จะให้ผมไปช่องไหนผมเช็คก่อนเทพไทยไปไหมถ้าเทพไทยไปสีรถไม่ไปเหรอ มันไม่ได้ไง ไม่เกี่ยวอะ แต่รัฐบาลเนี่ยเขาคิดแบบนี้เขาขออย่านั่งกับเทพไทยเขาขอผม2 คนสีรอดอย่านั่งกับเทพไทยกับอย่านั่งกับมาริกา แล้วผมเนี่ย ที นะ มอยากดูไหมทีมอยากดูไหมเปิดให้ดู ไม่ ดูไหม จริงเปล่า ดูเลยไหม เอางั้นเลยเหรอ เอาไหมล่ะ เอาสิครับอาจารย์กล้าเปิดผมกล้าดูอ่ะ หลังรายการ เอาวิทยาศาสตร์ คือ เรา คือ ก่อน ผมเนี่ยคือบางรายการเขาก็บอกว่า เอาผมมานั่งก็ได้ อ่า แต่ว่าขอให้คนในรัฐบาลมานั่งด้วยก็นี่คนในรัฐบาลเหมือนคุณว่ามันไม่มาไง ก็ ผมไม่ โอ้โห ผมไม่ อยากให้มาจะตาย พอไม่มาเขาบอกว่าท่านขอโฟนอิน ขอให้โอกาสโฟนอินบอกก็โฟนอินมาดิผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็บอกว่าที่ผมวิจารณ์รัฐบาล ผมไม่ได้วิจารณ์รัฐบาลเฉพาะรัฐบาลคุณอนุทินนะคุณ คือคนวิจารณ์เนี่ยเขาวิจารณ์ทุกรัฐบาล นะครับคือแล้วรัฐบาลเองก็ต้องตั้งหลักว่าอย่างนี้นะครับผมก็เคยคุยกับนายกคนหนึ่งว่า เวลาเราวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยเราคิดยังไงนะครับคนที่เป็นนายกคนนั้นเขาก็บอกอย่างนี้ว่าพวกอาจารย์พวกนักวิชาการพวกนักวิจารณ์เนี่ยวิจารณ์เหมือนจะเอาให้พวกผมพัง ผมก็บอกว่าไม่ใช่นะพี่พวกผมก็วิจารณ์อย่างนี้ยแหละใครเป็นรัฐบาลผมก็วิจารณ์ของผมแบบนี้นะครับแล้วสิ่งที่เราวิจารณ์เนี่ยเราพูดเหมือนเดิมทุกรัฐบาลนะครับอย่างเช่นผมพูดว่าในการกำหนดนโยบายต่างๆเนี่ยต้องเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้ง ครับ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมก็พูดแบบนี้พลเอกประยุทธ์เป็นผมก็พูดแบบนี้แพทองทานเป็นผมก็พูดแบบนี้คุณอนุทินเป็นผมก็พูดแบบนี้ เราพูดของเราเหมือนเดิมแต่ปัญหาของนักการเมืองคืออย่างนี้ พอเขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ทำอย่างที่เขาพูดผมยกตัวอย่างนะครับคุณอนุทินตอนที่เกิดสงครามไทยกัมพูชาเนี่ยบอกว่าจะฟ้องร้องฮุนเซนจะเอาขึ้นศาลอาญาประเทศจำได้ไหมแล้วตอนนี้เป็นรัฐบาลมาแล้วเนี่ยเคยพูดอะไรแบบนี้ไหมเคยทำอะไรแบบนี้ไหมเพราะนักการเมืองเนี่ยเปลี่ยนคำพูดตามอำนาจ แต่สื่อเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนคำพูดตามอำนาจเขาพูดตามหลักของเขามันไม่เหมือนกันตรงนี้ ผมบอกว่าคุณจำได้ไหมพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับ ผมวิจารณ์ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเขาหาผมเนี่ยเป็นฝ่ายค้านในฝ่ายรัฐบาลพอคุณเศรษฐามา ผมก็วิจารณ์คุณเศรษฐาเห็นไหมคุณอุ้งอิงมา ผมก็วิจารณ์คุณอุ้งอิงพอคุณเศรษฐาอุ้งอิงไป ผมก็ไม่วิจารณ์คุณอนุทินมา ผมก็วิจารณ์คุณอนุทินเพราะถ้าคุณอนุทินบอกว่าแล้วทำไมไม่วิจารณ์คุณอภิสิทธิ์บ้างก็คุณอนุทินลาออกให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกมันจะวิจารณ์คุณอภิสิทธิ์ให้ฟังมันถูกผมวิจารณ์ตำแหน่งนายกเพราะนายกเนี่ยกินภาษีของผมภาษีของประชาชนคุณเป็นบุคคลสาธารณะแล้วผมจะไปวิจารณ์ฝ่ายค้านทำไมฝ่ายค้านก็ตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้ว ผมต้องวิจารณ์รัฐบาลแต่คุณไม่อยากให้ผมวิจารณ์รัฐบาลคุณก็โน่น คุณก็เลิก ลาออกไปเป่าคลุยโน่น เ ลาออกไปเป่าคลุยที่บ้านไปอย่างนั้นไป มันเป็นส่วนหนึ่งของ job description นะการมาเป็นรัฐบาล ใช่ ถูกต้องไหมฮะ คุณต้องทนฟังการวิจารณ์และทนฟังการตรวจสอบ แล้วหน้าที่คุณคือชี้แจงเพราะฉะนั้นผมกลับมาพูดเรื่องเดิมคือ ฮะ ถามว่ามีการปิดสื่อไหมมีการคุกคามสื่อไหมก็อย่างที่ผมเล่าไปนะครับเคสคุณชัยชนกเลยมีรัฐมนตรีเรียกสื่อไปคุย แล้วขอเลยว่าให้เบาๆการเสนอข่าวนี้เคสอย่างเรื่องหมาแก่พี่หมาแก่เนี่ยผมไม่อยากเล่าเยอะเพราะไม่เกี่ยวกับผมก่อนเกิดเรื่อง
นะครับผมเล่าเป็นนิทานเปรียบเปรยแล้วกันเพราะเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องของผมโดยตรง งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเรื่องนิทานเรื่องนี้อาจารย์ ครับ มากี่โมงครับ 17.05 ครับ 05 ใช่ไหม ใช่ครับ 05 ใช่ไหม ขายของก่อนแม่ ไม่05 แล้วเดี๋ยวผมคุยพี่อย่าเพิ่งไปไหนผมคุยกับพี่ต่อยนิดนึง ไม่ขายของเพื่อความอยู่รอดของรายการ เดี๋ยวได้ขายแน่อ่ะอาจารย์เชิญฮะยังไง โอค เล่านิทานให้ฟังหน่ ผม อย เล่าอย่างนี้เล่านิทานนะครับ วันที่เกิดเหตุที่รายการพี่หมาแก่ประกาศเลิกจัดรายการเนี่ยมันมีคนมาขอคุยกับพี่หมาแก่ แล้วก็คุยเรื่อง 1 2 3 4 และตั้งเงื่อนไขต่างๆ นานา ก่อนรายการเริ่มนิดเดียว ก่อนรายการ ก่อน เม รายการ ดว ที่จะเข้า5 4 3 2 ก่อนรายการที่จะเข้านิดเดียว เหรอฮะ นะครับเรียกไปคุยแล้วก็พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้1 2 3 4 ขอให้ทำนั่นทำนี่จนถึงจุดที่นะครับฝ่ายพี่หมาแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันมากเกินไปเฮ้ยตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยไม่เคยเจอใครขออะไรในลักษณะนี้ แกถึงเข้าไปในรายการแล้วแกพูดกลางรายการว่าวันนี้เลิกทำรายการนี้พอกันที การประกาศเลิกเนี่ยฉุกละหุกใช่ไหมครับแต่เหตุผลที่มีการประกาศกลางรายการอย่างฉุกละหุกเนี่ยเพราะว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยมันมีคนไปขอแก ไม่มีคนไปกดดันแก แล้วมันกดดันในสิ่งที่นะครับคนทำสื่อในยคุณทิน เหมือนนักร้องไงนะครับอยากขึ้นเวทีทุกคนแหละ ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแล้วไม่มีใครอยากหยุดทำงานหรอก แต่มันขอในสิ่งซึ่งถ้าเราทำต่อเนี่ยมันละเมิดจรรยาบรรณมันมองหน้าคนในวงการไม่ได้ เหมือนผมครั้งหนึ่งผมเคยโดนขอในช่วงเลือกตั้งปี 66 อันนี้นี่คือนิทานอีสปใช่ไหมที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เปรียบเปย อ๋อเปรียบเปรย ภาษาอังกฤษเรียกว่า allegory อ๋อโอเค เปรียบเปย โอเค นะครับเหมือนปี 66 เนี่ยผมเคยถูกขอให้จัดรายการโจมตีพรรคก้าวไกลและพิธาผมก็บอกมันทำไม่ได้มันผิดจรรยาบรรณเราจะไปทำได้ยังไงเราเป็นสื่อช่วงเลือกตั้ง เราก็ต้องให้พื้นที่กับทุกคน ผมก็โดนกดดันครั้งแล้วครั้งเล่า 3-4 ครั้งอย่างเงี้ยคนทำสื่อเนี่ยนะครับเหมือนนักร้องเหมือนนักกีฬาอยากเล่นลงสนามทุกคนแหละแต่ถ้าคุณขอในเรื่องที่ผิดจรรยาบรรณเนี่ยบางคนเขาเลือกที่จะไม่ทำแค่ซี่หมาแกเนี่ยแกโดนขอในเรื่องซึ่งถ้าแกทำแกผิดจรรยาบรรณแกมองหน้าคนในวงการไม่ได้ แล้วนักการเมืองจะดูถูกแกด้วย แสดงว่าถ้านิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าเป็นเรื่องจริงนั่นหมายความพี่หมาแกหยุดเองนะฮะก็คือ ก็มีคนขอร้องให้ทำในเรื่องซึ่งแกรู้สึกว่าถ้าทำแล้วมันผิด โอเค มันคือการตัดสินใจเชิงจริยธรรมครับว่าถ้าบางอย่างเราทำเนี่ยมันทำลายจรรยาบรรณของเราอะ แต่พี่หมาแก่ไม่ว่าพี่จะไปที่ไหน ผมตามไปดูที่นั่น ครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพี่หมาแก่ ใช่ ไปได้ทุกที่ ใช่แต่เป็นเหตุการณ์ฉุกละหุกนะครับพอแกประกาศปุ๊บ ผม แก จะ ก็ ผมจะฟังอย่างเดียวพี่หมาแก่นะ เวลาออกที่ไหนอะ ทำไม ผมจะไม่ค่อยดูจะฟังเพราะแกเก็บท่าแกผมเหนื่อยผมเหนื่อยกับลีลาแกไงก็ฟังแต่เสียงเวลาแกพูดใช่ไหมพี่หมาแก่นะฟังเสียงขี้เกียจฟังตาทาง อันนี้อีกนิดนึงก่อนที่อาจารย์ศิโรจน์จะไปคุณผู้ชมครับ ประเด็นของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะขอนิดนึงแล้วกันนะฮะไหนๆมันก็พ่วงกับเรื่องของคุณไอซ์รัชนกนิดนึงนะครับคืออย่างนี้คุณไอซ์รัชนกก่อนหน้านี้มีการโพสต์โอ้โหรัวๆช่ำๆเลยนะก็คือเป็นการทำโพลให้โหวตว่าใครเป็นมาซัพพอร์ตคุณชัยชนกใช่ไหมเต็มไปหมดเลยไปดูฟีดของเขานะครับคุณผู้ชมแกก็จัดเต็มนะของคุณไอซ์นะครับปรากฏว่ามันเป็นประเด็นที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะฮะส่งหนังสือด่วนเลยนะครับทาง EMS ไปถึงปปชให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของคุณไอซ์รัชนก สสพรรคประชาชนในฐานะประธานกรรมาธิการติดตามงบประมาณ โดยคุณเรืองไกรตั้งข้อสังเกตว่าคุณรัชนกเนี่ยอาจจะยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จหรือปกปิดข้อมูลเนื่องจากพบว่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้น 234 รายการ แต่ไม่ได้ระบุรายจ่าย รวมถึงไม่ได้ระบุรายได้จากเบี้ยประชุมวันทำสัญญาเงินกู้กับบริษัทและเงินบริจาคให้กับพรรคประชาชน อันนี้คุณผู้ชมครับไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่คุณเรืองไกรยื่นคุณไอซ์ใช่ไหมน่าจะครั้งที่2แล้วนะคุณผู้ชมครับว่าก็คือยื่นให้ปปชเนี่ยไต่สวนคุณไอซ์เลยนะกับกรณีนี้นะเหมือนใส่ใจคุณไอซ์เป็นพิเศษ มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอาจารย์ศิโรจน์ความคิดเห็นยังไงสั้นๆเดี๋ยวไปที่ก่อนที่อาจารย์จะ move จากราย ผ การ มฝากการบ้านคุณเรืองไกร2 ข้อแล้วกัน ว่า นะครับพอมันมีเรื่องคุณไอซ์เนี่ยผมนึกถึงนักการเมือง2 คนที่มีเรื่องทรัพย์สินและคนสงสัย คุณชัยชนกนะครับเคยใส่นาฬิกา เข้าใจว่าเป็นริชาร์ดมิลแล้วก็มีภาพปรากฏ แล้วคนก็บูหุ้นราคาหลายตังค์อันนั้นเนี่ยฝากคุณเรืองไกรไปดูหน่อยว่าริชาร์ดมิลคุณชัยชนกอยู่ในบัญชีทรัพย์สินหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้นะครับปปชเพิ่งเปิดเผยทรัพย์สินนะครับของผู้กองนะครับหัวหน้าพักกล้าทำนะครับว่าท่านมีทรัพย์สินทั้งสิ้นประมาณ 1,000 ล้านบาท แต่มีทรัพย์สินหนึ่งที่ท่านไม่ได้ยื่น คือเสื้อราคาแพงที่ท่านไทยไปดูแสงเหนือ อ๋อ ผมฝากคุณเรืองไกรไปทำการบ้านนะครับลองถามหน่อยว่านาฬิการิชาร์ดมิลคุณชัยชนกเนี่ยอยู่ในบัญชีทรัพย์สินไหมและเสื้อแจ็คเก็ตราคาแพงของคุณธรรมนัฐที่ไปดูแสงเหนือ ซึ่งไม่ได้อยู่ในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นเนี่ยนะครับจริงหรือเปล่าอยากให้ตามเรื่องนี้หน่อย
ไหนๆจะตามเรื่อง พอเม็ดเงินมันเยอะไงริชาร์ดมิลมัน16-17 ล้านน่ะไอ้เสื้อแจ็คเก็ตราคาแพงผมไม่รู้พี่เทพไทยน่าจะรู้ แต่ของไอ้มันตังค์80,000นะ อืม มันตังค์80,000นะค่าหนังสือการ์ตูนนะนั่นแหละครับ อ่ะก่อนอาจารย์ศิโรจน์จะไปนะครับเราหาภาพมาได้นะครับ ทีมงานจำได้ไหมที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์บอกว่าแล้วพี่เทพไทยบอกว่า ยืนอยู่ข้างหน้า พอพูดแล้วข้างหลังก็จะพยักหน้า นี่อ่ะ ไม่รู้ว่าทีม มันต้องมีอยู่แล้ว ผมไม่เคยเห็นอ่ะ อ่ะ มา ไหนอ่ะไม่ผมกำลังดูอยู่ผมนึกว่าคุณจะปล่อยเสียงอ่ะอ๋อใกล้แล้วข้างหลังอ่ะให้สังเกตคนข้างหลังเนาะใช่ไหมครับ ต้องมองนะตามอุ้งอิงมองขวาต้องมองขวาตาม ลองดูนะฮะคุณผู้ชมว่าเป็น เอ้า อ๋อ อ๋อทีมงานโดนผมกดดันนะฮะไม่ต้องกลัว อันนี้ก็ดู นี่ เบื้องหลังการถ่ายทำมา มีค นี่ นมารอ มายืนอยู่เห็นไหมล่ะ นี่ยืนเป็น นี่วอลเปเปอร์ เป็น เพียบ ฝูง เลย เฮ้ยอย่าไปเรียกเขาวอลเปเปอร์ นี่ท่านขุน กับคณะรัฐมนตรี ท่านขุน คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรียศท่านขุน แล้วเวลายืนต้องยืนกลุ่มเป้าทุกคนด้วยนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ กลัวจะหายไง ไม่ใช่ กลัวเป้า จะร่วง โอ้ยเขายืนเป็นสุภาพนี่ อ่ะ มีไหมอ่ะ เดี๋ยว โอเค ไปดูกันต่อหาไม่ยากหาไม่ยากหาไม่ยาก อาจารย์ต้องไป มีคนก็ ใช่ใช่ อาจารย์ศิโรจน์ต้องไปหน่อยเดี๋ยวพี่เทพไทยอยู่กับผมแป๊บหนึ่งสั้นๆนิดเดียว เหรอ แต่มีอีกนิดนึง อยู่ทั้งคืนก็ได้ อุ้ยอย่างนั้นเหรอ คือถ้าคุณจะพลอดรักกันคุณให้ผมออกไปก่อนได้ไหมครับ คือคุณจะให้ผมเป็นก้างขวางคอความรักของคุณสองคนเหรอ ผมรู้สึกยังไงอ่ะผมต้องเห็นพี่เทพไทยอายุ 70 กับทินซึ่งมีลูกมีเมียพลอดรักกันคิดหัวใจผมไปเป็น อายุ งไง 48 เอ้ย นี่ โอเค มี แจกของ มีคนบอกว่าอะไรนะ มีคนทินเทพโรดโคตรจะเฟี้ยว โอ้โห หรือเทพทินโรดโคตรจะเฟี้ยว โรดทินเทพโคตรจะเฟี้ยว อันไหน ได้หมดเอาละฮะ 10 20 30 40 10 20 30 40โอเค ผมจะเล่นรายการ ขอบคุณมากครับ นี่นะขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวผมค่อยขายของแต่ผมขอมอบของให้อาจารย์ ได้เลยครับ นี่นะครับอาจารย์ครับนี่ ขอบคุณครับ มายบาซินใช่ไหมครับแล้วก็ ใช่ มี ครับ อ้อยอันโอสถนะฮะแล้วก็มีแอปส์ เย่ นะครับให้นะครับเรียบร้อยมีอะไรอีกไหมแค่นี้ใช่ไหมทีมงานโอเคเนาะ ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่เทพไทยขอบคุณครับทีมขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ต้องไปก่อนอาจารย์ต้องไปก่อนเอามา เราพูดคุยกันต่อยังไงคุณเรืองไกรนิดนึงประเด็นที่ถาม ทำไมคุณไกร เนี่ยที่ไปยื่นสอบแบบเนี้ย ก็เป็นสีสันทางการเมือง อ๋อคือคุณเทพไทยมองเป็นสีสัน เป็นสีสันทางการเมืองก็เป็นการแสดงเป็นคุณก็เห็นเนี่ยพวกนักร้องทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ร้องก็ว่ากันไปใครมีหน้าที่อะไรทำอยากจะทำอะไรก็ทำอย่าไปสนใจมากไอ้ก็มีหน้าที่ชี้แจงก็ชี้แจงไปถ้าชี้แจงได้แล้วถ้าหากว่าแกร้องแล้วไม่มีสาระไม่เป็นเงินแกก็เสียหายเองไงก็นักร้องบางคนรุ่งก็มีบางคนก็ร่วงก็มีเห็นไหมล่ะ ครับ ก็ไม่มีอะไรก็ทำตัวเองทั้งนั้นอยู่ที่ผลงานของการกระทำ ฮะคราวนี้ตัดภาพมาที่คุณไอซ์หน่อยนะฮะคุณไอซ์เขาโพสต์โหวตสสภูมิใจไทยออกมาปกป้อง THAI Passport นะฮะวันนี้ตอนประมาณสักบ่าย2:30นะฮะคุณไอซ์ก็ได้โพสต์ Facebook บอกว่าเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนร่วมโหวตเพื่อให้คะแนนบุคคลที่เรียงหน้ากันออกมาปกป้องโครงการ THAI Passport 1,600 ล้าน และโอ้คุณชัยชนกนะครับคุณผู้ชมนี่และแกแบบลิสต์มาให้ชาวเน็ตโหวตกันเลยนะฮะ นี่ฮะอย่างนี้แหละลีลาของใครโดนใจคุณมากที่สุดนะฮะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมให้โหวตกันแบบนี้เลยนะฮะมีใครบ้างอ่ะมีปลัดกระทรวงดีอีนะมีสสนครพนมเขต3ใช่ไหมฮะประธานคณะกรรมการสื่อสารโทรคมนาคมแล้วก็ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับยังมีคุณบุญธิดาสมชัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณสุภชัยใจสมุทรเป็นต้นนะคุณณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสสสุพรรณบุรีเขต2นะคุณพิชานนท์อิงประสานสสจังหวัดตราดพรรคภูมิใจไทยคุณชาดาไทยเศรษฐ์สสจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยที่คุณชาดาออกมายืดอกยอมรับว่าภูมิใจไทยสนิทกับแพลน B จริงนะยังมีคุณสันคุณอะไรเนี่ยอาสพลป่ะ อัศพล อาสพล คุณอัศพล สันไตรภพ สสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย ซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับก็ออกมานะโพสต์ในทำนองที่คุณไอซ์บอกว่าเหมือนเป็นการให้กำลังใจ หรือเข้าข้างคุณชัยชนกอะไรประมาณนี้นะฮะที่คุณไอซ์เขาโหวตกันอย่างนี้เลยอ่ะ
พี่เทพไทยมอง move นี้ยังไงฮะเนี่ย ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคุณไอ้ก็คือสไตล์คุณไอ้นะเขาก็เป็นเขาเรียกเขายังวัยรุ่นไง ครับ ห้าวเหมือนกับตอนผมเป็นวัยรุ่นผมก็ห้าวอย่างนี้แหละ อืม คุณเห็นไหมล่ะไอ้คลิปในสภาที่ไล่ประธานสภาในอะไรมันก่อนอะแล้วก็ห้าวไงแต่ถ้าเป็นตอนนี้เราก็ไม่ทำเลย วันเวลามันเปลี่ยนคุณไอ้ก็ต้องเข้าใจอะว่าเขาก็อายุ20 กว่าใช่ไหมเขาก็ธรรมดาแหละเขาห้าวแต่บางอย่างก็เขาก็ไม่สุขุมไม่รอผมก็ยังแสดงความเห็นอย่างเช่น กรณีการเป็นประธานกรรมาธิการเนาะ ครับ ผมก็บอกว่าถ้าหากว่าเขาสุขุมกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยนะเก็บรายละเอียด เก็บข้อมูลให้มากที่สุด ครับ แล้วก็ไว้ใช้งานในวันที่คุณได้เปรียบเป็นประธานกรรมาธิการติดตามงบเนี่ยมันได้เปรียบในการที่จะไปล้วงข้อมูลหรือเรียกข้อมูลมา ซึ่งเขาต้องให้คุณก็ต้องเก็บสะสมข้อมูลก็ไม่ต้องเปิด ก็รอไปเปิดวันอภิปรายไม่ไว้วางใจหมัดเด็ดอะไรที่สำคัญก็อยากขายซะก่อน เดี๋ยวเขาบอกว่าโอ้โหมาเป็นหน้าหนังสือพิมพ์ออกเป็นข่าวแล้วตัดหนังสือพิมพ์ตัดแปะมาอภิปรายเก็บไว้อะไรเด็ดๆแล้วก็ไปอภิปรายเสร็จแล้วก็ค่อยไปยื่นปปชเสร็จก็ไปศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งการเงินทำให้มันเป็นขั้นตอน อันนี้ถ้าหากว่าจะให้ผมเป็นที่ปรึกษาก็โอเคนะ อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณเทพไทยคิดว่าจะถูกหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาไหม ตอนนี้โดนอยู่แล้วโอ้โหไอ้นี่แหละผมว่าดีหนึ่งประเภทหนึ่ง คือหมายความอันดับแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมข้อมูลไว้ดีระหว่างนี้เก็บข้อมูลอย่าบ้านผมก็เลยอยากกินโลนใช่ไหมคืออย่ามันเสียของอ่ะ และถ้าสมมติเกิดก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ สมมติเกิดนะผมไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะถอยโครงการนี้ไม่เดินต่อไม่ดันถอยยกเลิกยังจะโดนอภิปรายไหม ก็มีการอภิปรายเขาก็อาจจะโดนอีกอ่ะเป็นการอภิปรายพูดถึงผลงานที่ทำมา ก็ยังได้ยังพูดได้อยู่ แต่ไม่ใช่เป็นการอภิปราย แต่ว่า ไม่ มัน ไว้ อาจ วางใจ จะว่าเขาเลยไปแล้วไงแต่ว่าโอเคอ่ะมันก็ยังว่าเขาก็ถอยมาแล้ว แต่ว่าถ้าจะแชร์ก็ได้ไงแต่ว่าคุณไอ้ทำอย่างนี้ก็โอเคคือก็ตามสไตล์วัยรุ่นแบบนี้แหละวัยรุ่นยุคนี้นะคุณจะไปห้ามเขาได้ไงเขามีสื่อโซเชียลคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยสมัยนี้โซเชียลมันใหญ่อยู่แล้ว ครับผมขออนุญาตไปต่อประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับผู้ว่ากทมสั้นๆแล้วกันนะครับมาดูกันหน่อยโค้ง2สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทม69นะฮะซึ่งอีกอาทิตย์เดียวไม่ถึงอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์เนี้ยวันที่ 28ใช่ไหมเราจะเลือกตั้งกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแนวโน้มของคนกทมในการเลือกผู้ว่ากทมนะครับอันนี้จากโพลไหนฮะเนี่ยนี่โค้ง2โค้งแรกโค้ง2โค้งแรกนี่เราจะมีตัวเลขมาให้ดูนะครับปรากฏว่าโค้งแรกของอาจารย์ชัดชาติเนี่ยอยู่ที่ 67.3% พอมาโค้ง2ปุ๊บขึ้นมา 72.35 นะครับนี่คือนิดาโพลนะโอเคนะมาดูของดรมาริกากันหน่อยนะฮะดรมาริกามาอยู่อันดับ2นะครับจากโค้งแรกเนี่ยอยู่ที่ 7.3% ปรากฏว่าพอมาโค้ง2ขึ้นมาเป็น 9.6% แซงหน้านะดรโจนะฮะคุณชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรนะฮะจากพรรคประชาชนนะฮะซึ่งดรโจจาก 8.2 ขึ้นมาเป็น 8.8 แต่ก็ยังตามหลังดรมาริกาอยู่ดีนะครับอันดับ4ก็คุณอนุชานะจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะยังไม่แน่ใจเนี่ย 2.7% นั้นยังไม่แน่ใจนะคุณเทพไทยนะครับแล้วก็ท่านหม่อมหลวงกรกสิวัตรเกษมศรีนะฮะมาอันดับ 6 1.35% คราวนี้พามาพูดอย่างเงี้ยถ้าตามโพลอย่างเงี้ยก็คือเท่ากับว่าอาจารย์ชัดชาติลอยลำมาโอ้โหถ้าตามโพลอย่างนี้ถ้าภาษาบ้านผมนะครับเขาเรียกว่าเปิดถ้วยแทง เปิดถ้วยแทงเลยนะฮะชัวร์ยิ่งกว่าเปิดถ้วยไฮโลแทง ไม่ผิดไงเปิดถ้วยแทงจะผิดได้ไงใช่ไหมไม่ใช่อย่างอื่นนะอย่างอื่นเปิดแทงมาจะผิดก็ได้นะ แต่ว่าเปิดไฮโลนี่เปิดถ้วยแทงไม่มีผิดก็แล้วกันคราวนี้คุณชัดชาติเนี่ยมันก็ชัวร์แหละถ้าอยู่โผล่ขนาดนี้มันไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้นต่อให้จะมีแคมเปญโค้งสุดท้ายชื่อว่านารีพิฆาตอากงจากคุณมาริกาว่าแคมเปญอะไรมันปล่อยออกมาเพื่อที่จะมาแบบสู้ยิบตานะเพื่อที่จะบอกให้ไม่บริสุทธิ์ไงเราบริสุทธิ์ไงสู้เนี่ยเห็นไหมสู้ยิบตาคือของคุณมาริกาที่ผมไม่เชื่อมที่ว่าเขาจะมาเบอร์ที่2เนี่ยก็คือว่าคือคุณมาริกาเนี่ยเขาเป็นกระแสตัวบุคคลนะครับเมื่อมาเทียบกับส้มเนี่ยถึงแม้ว่าในโพลล่าสุดจะเป็นรองก็ตามนะแต่ว่าพอถึงจริงๆเนี่ยการลงเนี่ยส้มเขามีฐานเขามีกระแสพรรคเขามีพรรคเขามีสสถึง33คนทั้งกรุงเทพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแหล่งที่มาของคะแนนมันสามารถที่จะชนะเป็นอันดับ2ได้
ของคุณมัลลิกาเนี่ยมันหวือหวา มันเป็นกระแสเป็นส่วนใหญ่ มันจับต้องยาก พอเลือกก็จริงๆเนี่ยผมเกรงว่ามันจะไม่หวือหวาเหมือนกับโพลไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะชนะเนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าคุณอนุชายังมีโอกาส ที่จะแข่งกับคุณมัลลิกาได้ด้วยซ้ำไป เพราะประชาธิปัตย์เขาก็มีฐานคะแนนพรรคเขา2 ครั้ง 2 คน 4 ครั้งของผู้ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเขาได้คะแนนล้านกว่าทั้งนั้นคะแนนเขาก็ไม่ได้หายไปถึงขนาดนั้น แล้วยิ่งตอนนี้คุณอภิสิทธิ์ก็มาเป็นหัวหน้าแล้ว และเลือกตั้งที่ผ่านมาคุณดรสุชาติชวีลงในนามประชาธิปัตย์เขาก็ได้ที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยขี้หมูขี้หมาเนี่ยเขามีคะแนนพรรคก็มีคะแนนแฟนคลับ ครับ ใช่ไหมแต่ว่าโพลเขาต่ำอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นนี่ผมยังเชื่อไงว่าส้มเนี่ยเขายังมีโอกาสแล้วก็มีฐานมีคะแนนมีมวลชน มีที่มาที่ไปประชาธิปัตย์ก็น่าจะมีโอกาสตอนนี้พอคุณโอกาสมันจะชนะนะโอกาสที่คะแนนเขาจะดีเขาจะมีคะแนนนะแต่ว่ามัลลิกาเนี่ยผมเกรงว่าเขามีกระแสล้วนๆนะคราวนี้ช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาจะแสดงอะไรผมก็เห็นว่าปุบโปสเตอร์อะไรก็หวือหวา ใช่ เขาก็หวังกระแสอย่างเดียว เพราะโลกนี้เนี่ยโลกกรุงเทพยุคนี้เนี่ยมันหาเสียงมันด้วยกระแสไงคุณชัดชาติที่ชนะวันนี้ที่โพลถล่มทลายเพราะกระแสล้วนๆเอาคุณดูที่ผลงานคุณชัดชาติเอาคุณคนกรุงเทพคุณถามอะไรที่คุณชอบบ้างที่คุณจับต้องได้ ก็ไม่มีอีกเห็นไหม ชัฟฟี่ฟองดู เห็นไหมล่ะเช่นเลือดฝอยอะไรเงี้ยมันไม่มีเพราะอะไรเพราะภาพของคุณชัดชาติแกขายภาพตั้งแต่วันแรกที่แกลง เดินเท้าเปล่านุ่งเกงบอลใส่เสื้อกล้ามหิ้วถุงแกง ผู้ชายที่แข็งแรงที่สุดในปัตตภีแล้วก็ติดลมบนมาถึงขนาดนี้ แล้วพอเป็นผู้ว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏแกก็วิ่งทุกเช้า วิ่งทุกเช้าวิ่งแกก็ไล่สดตลอดเวลาอะไรน้ำท่วมอะไรก็น้ำท่วมเนี่ยผมว่าไม่ต่างกับสมัยอัศวินขวัญเมืองนะเห็นไหมเก็บเงินได้เก็บเงินไว้จ่ายอะไรเก็บเงินได้ก็อัศวินขวัญเมืองก็เก็บมากกว่าอีกเงินเก็บอ่ะก็ถามว่าทำไมอ่ะโลกนี้เนี่ยยุคนี้นะมันเป็นสังคมไร้สติจริงๆไม่ใช่สังคมไร้เงินสดสังคมไร้สติก็คุณดูเลยตามกระแสเป็นส่วนใหญ่ก็แล้วกันแหละในกรุงเทพนะแต่ถ้าบ้านนอกเงินกระแสเงินซื้ออย่างเดียวใครซื้อได้ก็ทำไมฟังกรุงเทพไทยพูดแล้วรู้สึกว่าหดหู่จังเลยอ่ะก็เอาเรื่องจริงมาพูดไงมันอยู่ที่ใต้พรมมันอยู่ในมุมมืดที่ใครไม่กล้าพูดไงไอ้คนอื่นก็พูดก็เกรงใจไงก็มีส่วนได้เสียผมไม่มีส่วนได้เสียกับอะไรนี่คุณการเมืองผมก็ไม่เล่นแล้วนี่ผมก็วิเคราะห์การเมืองไปเขาไม่ออกทีวีก็ไม่เป็นไรผมมาตกไม่เถียงอาทิตย์เราออก3 รอบเห็นเป็นไรจันทร์พุธศุกร์ไปเลยไม่เห็นจะใครว่าอะไรผมได้บวชมาหน่อยที่ให้ผมออกจันทร์พุธศุกร์บวชมาเดี๋ยวก่อนนะพิมพ์หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะเขาโดนแบนจากที่อื่นเหรอแล้วคุณเห็นไหมผมไม่ได้ออกหลายช่องแล้ว ผมไม่ได้ออกหลายช่องแล้วหรอแฟนคลับผมรออยู่มีการส่งสัญญาณมาไม่ให้คุณออกเหรอขนาดนั้นก็กำลังจะออกอยู่พอดีกำลังจะออกเย็นพอเที่ยงก็โทรมาขอโทษนะ เปลี่ยนได้ไหมขออนุญาตนะเปลี่ยนอย่างเงี้ยหรอเห็นไหมก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันไม่ใช่ช่องของเราเนี่ยนะเรามันอาจจะคือเราเนี่ยเหมือนกับหนังตะลุงมโนราลิเกลำตัดหมอลำคือถ้าเจ้าภาพรับก็แสดงเจ้าภาพไม่รับก็ไม่แสดงโอเคนั้นเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคุณเป็นเจ้าภาพตรงไม่เถียงเป็นเจ้าภาพเชิญมาก็แสดงเพราะว่าไปคุณไม่เชิญมาผมก็ไปเดินอยู่แถวข้างตึกปนเปี้ยนอยู่เผื่อใครมาสายไงใครชอบฟังคุณเทพไทยวิเคราะห์การเมืองนะฮะกด1กันมาหน่อยกด1กันมาหน่อยนะครับแล้วถ้าไม่ชอบให้กด2มาสู้กันหน่อยดิสู้กันหน่อยดูนะเดี๋ยวดิ1 นี่แปลว่าอะไร1เยอะมากไงชอบมากแสดงชอบมากโอเคเห็นไหมล่ะนะฮะโหวตกันมาแล้วคุณอยากให้โครงการ THI Passport เดินหน้าต่อหรือไม่เชื่อหัวเรื่องยังเห็นไหมมากันฮะเดี๋ยวจะพูดเรื่องค่าไฟนิดนึงนะฮะคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับก็นะเป็นประเด็นไวรัลนะครับในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธสุทัศนจินดาพี่ยุทธครับขออนุญาตพี่นะครับก็บอกว่าค่าไฟสำหรับไฟถนนและพื้นที่สาธารณะถูกรวมอยู่ในบินค่าไฟของประชาชนมาแล้วเป็น10 ปีเฮ้ยจริงหรือเปล่าทีนี้เราจะจ่ายด้วยเหรอคุณผู้ชมรู้ไหมนี่มีแต่คนกด1มาว่ะโหสุดยอดอ่ะไม่มีใครกด2เลยอ่ะถ้าใครกด2จะตามถึงบ้านเลยโอ้ไม่มีใครกด2เลยอ่ะโอ้ยพี่เทพไทยแสดงว่าผมไหมแสดงว่าพี่ต้องมาจัดพี่ต้องมาอยู่ในรายการถกไม่เถียงสักทุกวันเลย3 เดือนครั้งละ
ใช่ไหม ชอบจัด เฮ้ย สุดยอด ทำสักครั้งเลยอ่ะ ล้อเล่นล้อเล่น คุณผู้ชมเคยคิดไหม ว่าค่าไฟคุณรู้ไหมถามจริงเหรอคุณรู้ไหมว่าค่าไฟของไฟที่สาธารณะไฟถนนน่ะมันรวมอยู่ในค่าบินของเราอ่ะ ผมไม่รู้ผมนึกว่าองค์กรท้องถิ่นจ่าย นี่ขนาดผมฉลาดแล้วนะยังไม่รู้เลยอ่ะผมว่าผมฉลาดมากแล้วยังไม่รู้ว่าคุณ โอเค เดี๋ยวมาคุย เอาละ คุยเรื่องนี้ผมขออนุญาตขายของก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค คุณผู้ชม โอเค ครับ นี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสจากไมบาซินนี่ ทำมาหากิน เนี่ยไมบาซินเม็ดอมซิงค์พลัสนะฮะเกรเตอร์ฟาร์มานะครับ จัดให้เต็มๆครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณมากๆครับไมบาซินครับเราอยู่ได้เพราะสปอนเซอร์ใจดี โอเค อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับรวมถึงอ้วยอันโอสถนะฮะต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองมอบให้ก่อนนะครับแต่ผมขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับวิ่งซึ่งอันเฉียนฟีชังกันเชียขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับส่วนโปรโมชั่นดีๆคุณผู้ชมครับสำหรับสายช็อปออนไลน์โครงการไทยช่วยไทยนะครับนี่เพิ่มรายได้ SME ไทยคุณผู้ชมครับที่รวบรวมสินค้าดีนะสินค้าเด็ดนะฮะจากผู้ประกอบการ SME ของไทยทั่วประเทศ ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจับมือกับ Thailand Postmart จัดแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแจกส่วนลดกันแบบจัดเต็มนะฮะซื้อ 200 จ่ายแค่100 เดียวที่ Thailand Postmart นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเข้าไปเลยนะครับเข้าไปที่ Thailand Postmart แพลตฟอร์มของคนไทยแท้ๆและสินค้าคุณภาพของคนไทยผู้ประกอบการชุมชน SME ไทยอยู่ในนี้นะครับคุณผู้ชมครับเข้าไปเลยฮะซื้อ 200 จ่าย 100 โค้ดมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นรีบเข้าไปกดโค้ดแล้วครับของดีครับ Thailand Postmart จัดให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยนะฮะซื้อมาฮะไทยช่วยไทย เนี่ย ได้ออกทีวีแล้วคุณฟาน โอ้ยนี่คนนี่ไอ้ มาจากจังหวัดอะไร จังหวัดปัตตานีครับ ปัตตานี นี่โอ้อยู่ใตาย นั่นตัว อยู่ปากใต้อยู่ปากใต้ ปากใต้ ปัตตานีพูดยาวีอ่ะ พุทธยาวี อัสสลามุอะลัย อา กุ วุธ ม การอยู่ในกรุงสลาม โอเคพูดได้ไหม พูดได้ดิผมก็คนใต้พูดหรือว่าคุณว่าผมคนกรุงเทพอ่ะ โอเคคุณ เอาละ ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ้นี่คุณดูเดี๋ยวคนกดหนึ่งผมทั้งนั้นเลยนะ อะไรผมขอเวลาขอบคุณหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก่อน เขาก็กดมา ไม่ให้คุณ ฮะ ผมยังไม่ให้เวลาคุณ ยังไม่เวลา คุณรอแป๊บหนึ่งผมอยากจะขอขายของนิดนึง ไม่ผมกลัวจะมีสองเข้ามา เจ๊วันนาหมอนทองระยอง นี่คือทุเรียนทอด เชื่อไหมวันนั้นที่เขามา แล้วผมเป็นคนไม่กินทุเรียน เหรอ แล้วผมว่าผมแบบโอเค ผมยอมคามิคาเซ่ลองหน่อยลองหน่อย ติดใจเลยใช่ไหม กินแล้วใช่ไหมเปิดได้ไหม อร่อยมาก เปิดได้ไหมเปิดเลยนะอ๋อนี่เปิดอยู่แล้วเหรอ เอาอยู่แล้วอ่ะ นี่ อ๋อนี่อ่ะ ผมเป็นคนไม่กินทุเรียน แล้ว แต่เชื่อไหม คุณกินแล้วติดใจ พอเจอนี้ลองดู เออ เขาบอกว่ากินแล้วจะหยุดไม่ได้ จริงเหรอ ทุเรียนหมอนทองจากระยองนี่ โอ้โหนี่นะถูกปากพองถูกลิ้นพองเคี้ยวแล้วก็กลืนเลย ละของดี เข้าไปที่ Thailand Postmart ครับ มีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ เจ๊วันนา หมอนทอง หมอนทอง ทุเย ระยอง ทดหมอนทองระยอง อบกรอบเกรดเอ ใช่สุดยอด very good ขอบอกเลย very good สุดยอดทางมะพร้าวเลย very good เดี๋ยวก่อนครับ พอแล้วพี่ ก็ขายต่อ ฮะ เอาไปขายต่อ ของทีมงาน นี่เอาไปขายต่ออีก ผมมีขายของให้ อันนี้ ผมอยากให้พี่จริง ๆ หลังจากพี่ทานตรงนี้เสร็จนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของกินนะครับ เอาไปใช้ในห้องน้ำครับพี่ โอเค เพราะว่าห้องน้ำที่ดีเนี่ยสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดี พี่เป็นคนรสนิยมดีไหมครับ ดีมาก เพราะฉะนั้นพี่ต้องใช้ตัวนี้ ได้ ครับ โอเค นี่ครับแอ อั ป นนี้ ยูโนครับ อันนี้ไว้ในห้องน้ำไม่ได้ทาไม่ได้กินไม่อะไรนะ ไม่ใช่ครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับ ที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับครับ
พี่อยากมีระดับพี่ต้องใช้ครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับโถสุขภัณฑ์สุภาพสตรีนะครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าในห้องน้ำด้วยแอป Urinal นะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้าน Thai Detergent Shop ครับ thailandpostmart.com ครับจัดไปฮะจัดไปครับขอบคุณมากครับแอป Urinal ครับมีอีกไหมครับ หมดแล้วอ่ะ พี่เทพไทยสงสัยพี่อ่ะ ไม่ผมจะขอบคุณมากนี่มันหนึ่งทั้งนั้นเนี่ยคุณดู โอเค ตองหนึ่งโฟ คุณ หนึ่ง คุณ ไฟหนึ่งซิกหนึ่ง คุณอยากจะสื่อสารกับแขกกับ ไม่ แฟน ผมขอบคุณ ใช่ห ไง อย่าพึ่งคุณตอบคำถามนี้ผมให้ได้ก่อน ทำไม ตอนนี้คุณขิงเอกนัทแจ้งว่ากำลังเตรียมทบทวนนะฮะให้มีการแยกบัญชีและแยกบินค่าไฟสาธารณะให้ชัดเจน ก็คือต้องติดมิเตอร์แยก โดยให้หน่วยงานราชการรับผิดชอบไปทำเรื่องของงบประมาณมาจ่ายค่าไฟในส่วนนี้เอง ตอนนี้เกิดคำถามครับในเมื่อเราทุกคนต้องจ่ายภาษีท้องถิ่นและภาษีที่ดินไปแล้วเนี่ยทำไมยังต้องมาแชร์ค่าไฟในบินบ้านของเราอีกอะคุณเทพไทย ผมงง ผมไม่เคยรู้นะ คุณผู้ชมรู้ไหมผมไม่เคยรู้นะ ก็ผมไม่เคยรู้ ผมก็บอกคุณแล้วว่าผมเป็นคนฉลาดยังไม่รู้แล้วคนที่ฉลาดน้อยกว่าผมมันจะรู้ไหมอ่ะ ผม ใช่ไหม ก็นี่คุณกำลังบอกฉลาดน้อยกว่าคุณผม ผมขนาดคนฉลาดแบบผม เนี่ย ยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันมีแบบนี้ นี่อันนี้บินค่าไฟตัวอย่างของห้องน้องโซจูของผมนะฮะน้องโซจูเนี่ย เหรอ ทีมงาน แต่เราอ่านไม่เป็นเราดูไม่เป็นว่าตกลงมันคืออยู่ตรงไหนนะใช่ไหมแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอยู่ตรง มันซ่อน ค่าไฟ อยู่ในนั้นน่ะ มันซ่อนอยู่ในนี้แหละ FT อ่ะ มันซ่อนอยู่ในนี้แหละคุณผู้ชม มันซ่อนอยู่แหละมัน มัน ซ่อน ซ่อน อยู่ในนี้ อยู่ในนี้แหละ เออ แล้วเขาก็หักจากในนี้แหละไม่รู้หักตัวไหนจากค่ามูลค่าเพิ่มจาก FT หรือจากอะไรมูลค่าเพิ่มคงหักไม่ได้จาก FT อ่ะผมว่า มันอยู่ในค่าไฟฟ้านี่แหละ EF Electric Charge เนี่ย974 บาทเนี่ยมันอยู่ในเนี้ยมันฝังอยู่ในเนี้ย ใช่ ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะไอ้ไฟสาธารณะกับไฟถนนมันมาหักจากโอ้โหแล้วประชาชนใช้ไฟกันเท่าไหร่อ่ะหัก คือ เนี่ย ความ สมมติ2%หรือ5%เดียวในนี้มูลค่ามหาศาลเนาะ มาหักจากเราอ่ะ คือความเข้าใจผมเนี่ยนะ ความเข้าใจผมก็คือว่าถ้าในเขตเทศบาลเนี่ยคิดว่าเทศบาลจะจ่ายใช่ไหมแล้วก็ทางไฟถนนถ้าถนนทางหลวงเนี่ยก็งบประมาณทางหลวงจ่ายถ้าทางหลวงชนบทก็ทางหลวงชนบทจ่ายใช่ไหมก็คิดว่าอย่างนั้นไงเพิ่งมารู้นะเนี่ยนะมันไม่รู้อย่างนี้เหรอ คุณโบเรื่องเนี้ยถ้าเป็นไปได้เรียนเชิญท่านเอกนัทมาไหมผมอยากรู้มันเกี่ยวข้องกับพวกเรานิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวจะถามท่านด้วยว่าตกลงไอ้ นี่แหละปัญหา ไอ้น้ำมัน ปากท้องเลย น้ำมันน่ะตกลงไปถึงไหน จับได้ยังไงโม่ง ไม่รู้ ไอ้โม่งกับคลุมโปงอยู่ที่ไหน ลองดู แต่ที่แน่ๆคุณเทพไทย ครับ มีคนกด1เต็มไปหมด ยังไม่เห็นมีคนกด2อ๋อ ครับ มีคนกด2นี่กด 2 แล้วบอกว่าล้อเล่นครับ กด1ต่ออ้าว ชอบโอเคไอ้ผมขอบคุณหน่อยได้ไหม เชิญผมให้พื้นที่ตรงนี้เลยเชิญครับ ก็โอเค ขอให้สุขภาพผมจะให้พร ไม่ได้ให้ เอาไม่อวยพรขอบคุณมากโอเคดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมแสดงว่ามีคนชอบผมมากเลยนะนี่ผมเพิ่งรู้นะว่าคนชอบขนาดนี้เนาะนี่ถ้าหากว่าผมรู้ว่าคนชอบผมมากขนาดนี้นะโอ้โหผมเลิกการเมืองมานานแล้วมาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนานแล้ว ไม่บ้าเป็นนักการเมืองสสมา20 ปีอ่ะจริงอ่ะไอเนี้ยผมมาถูกทางแล้วใช่ไหม ชัวร์ไหม ไรเวย์แล้วเนี่ยถูกทางแล้ว ถูกทางครับ มานี่มาถูกทางแล้ว พี่ต้องการแค่อย่างเดียว ทำไม พื้นที่ในการออก เขาไม่ให้อ่ะดิ ก็นี่ไง แหละ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ รัฐบาลเนี่ยคุยกันคุณอนุทินหน่อยได้ไหม เชิญ หรือคุยกับคุณอนุทินหรือคุณเนวินวะ เชิญครับ คุณว่า คุณอนุทิน คุ คุณ ณ อ อนุ นุ ทิ ทิน น ท่าน นะ นายกท่านนายกท่านนายก แต่ว่าคนที่ใหญ่กว่าคุณอนุทินคือคุณเนวิน ไม่รู้คุณอนุทิน ก็คุณ เป็นนายก คุณอนุทินคนเดียวที่เตะคุณเนวินคนเดียวที่เตะก้นคุณอนุทิน อันนั้ ได้ นเขาแยกกันเขาเป็นพี่น้องกันแต่ว่าถ้าทางการเมืองท่านนายกต้องใหญ่ เตะโช สุด ว์ด้วยอ่ะแล้วแม่ผมเชื่อได้ไงอ่ะ การเมืองต้องท่านนายกใหญ่สุด ใหญ่สุดเหรอ ท่านนายก ขนาดไหนได้ใหญ่ ใหญ่สุด ผมไม่เชื่อหรอก ไอ้ที่ ผมว่าใหญ่ไงสู้ผมไม่ได้ ไอ้ยา จริงเหรอก็ ตำแหน่ง คุณ ตำแหน่งใหญ่ ตำแหน่งใหญ่คุณอนุทินยังไงนะช่วยบอกทีมงาน ผมเชื่อว่าคุณอนุทินไม่ยุ่งหรอกเรื่องแบบนี้นะแต่ว่าทีมงานพวกประเภทบ้านผมก็เรียกว่าพวกประเภทเหลือเสื้อผู้ใหญ่นวลคือโตเกินเสื้อไอ้พวกเนี้ยแหละมาจัดการมาพวกนี้แหละพวกที่ประเภท ไปจัดการนอกสั่ง หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ำล้างถ้วยเผ็ดกว่าน้ำแกงไอ้พวกนี้มันจะไปเพชรทูลเจ้านายว่าให้กีดกันผมอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็นายก็บางทีนายก็ไม่รู้เรื่องมันก็ไปสั่งเองว่านายว่า สั่งมาตามช่องต่างๆ เพื่อไม่ให้เอาผมใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นคุณอนุทินกำชับ ว่าถ้าสั่งใครก็แล้วแต่ยกเว้นผมห้าม แต่ว่าทางที่ดีก็อย่าสั่งใครเลยให้ก็ได้ออกทีวีก็จะได้มีอิสระในการพูดในการ
ได้คุยกับประชาชนแล้วประชาชนที่ฟังผมเนี่ยจะไม่เครียดพอไม่เครียดแล้วเส้นโลหิตในสมองจะไม่แตก ถ้าคนเป็นมะเร็งเนี่ยก็จะไม่ลุกลาม เพราะไม่เครียด ผมย้อนกลับไปได้ไหมสั้นๆ นิดเดียวนะฮะ ว่า คุณผู้ชมครับ มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่มาในรายการถกไม่เถียงตอนนั้นน่ะถ้าจำได้คือตึกสตงถล่มแล้วท่านรัฐมนตรีท่านนั้นมาในรายการ รู้ไหมมันก็มีด่าแหละมีอะไรใช่ไหมแต่ท่านมานั่งรับฟังปัญหา แล้วก็เล่าว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนึกออกไหมคือซึ่งท่านให้เกียรติกับผมนะท่านเท่านั้นก็คือคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมณสมัยนั้น ฮะ มันนั่งอยู่ในรายการถกไม่เถียง และตอบคำถาม พยายามที่จะตอบได้อะไรที่เขาตอบได้เขาตอบไม่ได้เขาก็ยอมรับจริงๆว่าต้องไปหาคำตอบ แต่ให้จี้อ่ะนึกออกปะในหลาย ๆประเด็นอ่ะ เชิญเขาก็มานะขิงผม ใช่ ว่า ใช่ เขามานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณบอกดิว่า ผมถึงบอกว่ารั ที่ ฐ เทพไทย บาล มา ผมถึงบอกท่านรัฐบาล คุณมาเถอะคุณไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ผมไม่ได้มีเรื่องเคืองส่วนตัวอะไรทั้งสิ้นนี่ถูกไหมแต่เปิดพื้นที่ให้ท่านอธิบาย ผมก็ถามในที่สังคมสงสัยถ้าท่านตอบได้ท่านตอบถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ข้ามก็ไปต่อนึกออกไหมผมไม่ได้จะเอาเป็นเอาตายฆ่าคุณกันนั่นไม่ใช่ไงนั่นไม่ใช่จุดประ ไม่ สง ใช่ ค์ ฆ่าคนคาจอ มันไม่ใช่จุดประสงค์จุดประสงค์ ใช่ คือต้องการให้อย่างน้อยคุณอธิบายแล้วให้สังคมได้เข้าใจคือสิ่งที่คุณอธิบายเขาอาจจะเข้าใจคุณเพิ่มขึ้นด้วยก็ได้นะดีกว่าที่เงียบและหลีกเลี่ยง ใช่ จริง คุณเชิญมาเลย เชิญมา จริง วันก่อนผมไปออกอีกช่องหนึ่งเขาเชิญเข้ามาแล้วก็ถามว่าไอ้ใครมานั่งประกบ แล้วก็ไอ้แกเลือกผมอะแกเลือกผมไปแกบอกขอพี่เทพไทยแกว่าไม่เครียดคุยแล้วแกขำแกหัวเราะแกพูดเรื่องเครียดๆพอฟังผมพูดแกขำแกขำแกก็ชอบ นี่ คุณ นี่ ใช่ คุณ ไหม คุณกำลังพูดถึงรายการของคุณเมย์อะครับ ใช่ของพรรคพวกคุณแหละคุณเมย์ เออ คุณเมย์แหละคุณเมย์ถามผมว่าเขาบอกคุณหญิงแล้วว่าให้มาร่วมแล้วคุณหญิงถามว่าจะ คน แล้วก็นั่งกับใคร แล้วก็ให้คุณหญิงเลือกคุณหญิงบอกเลือกพี่เทพไทยได้ไหมโอ้ได้ เห็นไหมผมได้รับเกียรติมากเห็นไหม คุณเมย์ กู คน เข้า ดัง ยา นั่งเค บ้าง ลียร์ เลยผมอะ คุณเมย์คนดังนั่งเคลียร์ คนดังนั่งเคลียร์หรือนั่งทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อะคุณเมย์อะ คุณเมย์แหละ เมย์สบายดีนะเมย์ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ คุยกันแล้วคุณคุย คุยแล้วไม่คุยแล้ว ดูเปล่าวันนี้ดู เขาดู แล้ว น่าจะดูอยู่ รายการเขาเลิกแล้ว ดูอ๋อเหรอ รายการเขาเลิกไงเขาต้องดูรายการเราไง อ๋อใช่หมายถึงว่ารายการไม่ใช่เลิกหมายถึงเลิกผิดหรือไม่ใช่นะ เลิกรายการ อ๋ จ อบ รายการ โอเค แล้ว จบรายการ เขาต้อง แล้ว มาดู ก็มาดู เราคุณบอกหน่อยเดี๋ยวไม่เชิญผมมานานแล้วนะไม่เชิญผมหลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะ เมย์ เชิญพี่เทพไทยหน่อยดิ พี่เมย์ เออ น้องเมย์ เออ คุณเมย์พี่เทพไทยเขาเหงาแล้ว คุณเชิญเขาหน่อย เออ โอเค เห็นไหม นะโอเคนะ นั่นนะเขาท้าทายผมเขาว่าเทพไทยไข่กระดกท้าผมว่าแน่จริง โอเค พิสูจน์ไหมอ่ะ โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมที่ โอเค ติดตามนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับโหวตอุ้ยน่ารักมากขอบคุณมากๆเลยนะครับ3,000 กว่าโหวต3,300 กว่าโหวตนะฮะคุณอยากให้โครงการ THA Passport เดินหน้าต่อหรือไม่อยากให้เดินหน้าต่อ 10% ไม่อยากให้เดินหน้าต่อ 90% ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่โหวตกันเข้ามาส่งกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆ คนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดหนึ่งเข้ามาเยอะ ใช่ครับ แยะไปหมดครับ กดกันจนมือหยิกไปแล้ว ถ้าหากว่ามือหยิกก็เอายาหม่องทาอะไรทานะ แต่ถ้าเป็นลมก็นี่ใช่ไหมดม ครับ เห็นไหมโฆษณา จัด มา มา กิน นี่เขาอยากจะมารายการเราอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง 2 ครั้งแล้วเนี่ยเราจัดให้เขาหน่อยไหม ไม่เชิญหรอก เหรอพี่เทพไทยหายไปหลายๆวันอ๋อ จริงเหรอ โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่ เจริญพร เจอกัน เจอกันสวัสดี ข ค อ รั บบ คุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตาม ทั้งหมดนี้คือตัวไม่เที่ยงลาไปก่อนครับ สวัสดี ส ค วั รั สดี บ ครับ